ถ้าการแสดงความฉลาดทำให้ท่านตกเป็นเป้า การแกล้งโง่อาจเป็นอาวุธที่อันตรายที่สุด พบกับสุดยอดกลยุทธ์ Corporate Audit ที่บ้าคลั่งที่สุดในประวัติศาสตร์ เมื่อกษัตริย์ยอมทำตัวเป็นคนเสพเพลย์ไร้ค่า และจมปลักอยู่กับกามารมณ์นานถึง 3 ปีเต็ม เพียงเพื่อล่อให้งูพิษในองค์กรเผยตัว จากชนเผ่าที่ถูกตราหน้าว่าป่าเถื่อน สู่การท้าทายอำนาจฮ่องเต้ราชวงศ์โจว นี่คือเรื่องราวของพญามังกรแดนใต้แคว้นฉูจวงกง โดย Timeless Epic ถอดรหัสมหากาพย์ EP 10.1 นก3 ปีไม่บิน กลยุทธ์แกล้งโง่ของฉูจวงกง และกำเนิดพญามังกรแดนใต้ ท่านผู้ฟังครับ ก่อนที่เราจะเดินหน้าเคลื่อนกองทัพตามกำหนดการเดิม ผมต้องขอตีกลองสั่งเบรกทัพของเราไว้ตรงนี้สักครู่ครับ เพราะเมื่อคืนนี้ ขณะที่ผมกำลังกางแผนที่ทบทวนกระดานหมากรุกแห่งเลียดกก ผมก็ตระหนักขึ้นมาได้ว่า หากเราปล่อยให้เรื่องราวไหลต่อไปโดยข้ามการกำเนิดของมหาอำนาจแดนใต้ไป กระดานหมากของเราจะเกิดหลุมดำขนาดใหญ่ และท่านผู้ฟังจะพลาดสุดยอดกลยุทธ์การบริหารที่ลุ่มลึกและบ้าคลั่งที่สุดในประวัติศาสตร์ไปอย่างน่าเสียดาย เรื่องนี้มันสำคัญระดับคอขาดบาดตายจนผมยอมปล่อยผ่านไม่ได้จริงๆครับ ดังนั้นเพื่อความสมบูรณ์แบบระดับมาสเตอร์พีซของจักรวาลเลียดกก ผมจึงขออนุญาตแทรกคิวพิเศษพาทุกท่านย้อนกลับมาเจาะลึกปฐมบทความยิ่งใหญ่ของแว่นแคว้นที่จะกลายมาเป็นหอกข้างแคร่ของฮ่องเต้ในอนาคต ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ตอนพิเศษครับท่านผู้ฟังครับตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาบนกระดานหมากรุกแห่งเลียดกกสายตาของพวกเราและสายตาของนักประวัติศาสตร์ส่วนใหญ่มักจะจับจ้องไปที่ความรุ่งโรจน์ของแว่นแคว้นในเขตที่ราบจงหยวนหรือดินแดนภาคกลางเป็นหลักเราตื่นตาตื่นใจกับความยิ่งใหญ่ของแคว้นฉีที่มีสุดยอด CEO อย่างฉีหวนกงและยอดกุนซืออย่างกวนจงผู้สามารถวางระบบเศรษฐกิจและการเมืองจนก้าวขึ้นเป็นเจ้าปัตภีเบอร์หนึ่งได้สำเร็จเราทึ่งในความเด็ดขาดของเจิ้งจงกงและเราเอาใจช่วยความทรหดของจิ้นหวนกงแห่งแคว้นจิ้นแว่นแคว้นเหล่านี้ล้วนเป็นตัวแทนของอารยธรรมเป็นตัวแทนของชนชั้นสูงผู้สืบสายเลือดมาจากราชวงศ์โจวพวกเขาสวมใส่เสื้อผ้าไหมที่งดงามตระการตามีรถม้าประดับหยกดื่มสุราเลิศรสจากจอกสำริดที่สลักลวดลายวิจิตรบรรจงและใช้ชีวิตอยู่ภายใต้จารีตประเพณีอันศักดิ์สิทธิ์ที่ถูกกำหนดมาอย่างยาวนานแต่ทว่าในโลกของการแข่งขันและเกมแห่งอำนาจแสงสว่างที่เจิดจ้าที่สุดมักจะสร้างเงามืดที่ลึกลับและน่าสะพรึงกลัวที่สุดเสมอครับในขณะที่มหาอำนาจผู้ดีเก่าในภาคกลางกำลังหลงระเริงกับความมั่งคั่งและอวดอ้างสถานะอันสูงส่งของตนเองลึกลงไปทางตอนใต้สุดของแผนที่ประเทศจีนในดินแดนที่ห่างไกลความเจริญดินแดนที่ถูกปกคลุมไปด้วยป่าดงดิบทึบแสงหนองน้ำมรณะที่เต็มไปด้วยก๊าซพิษและโรคระบาดจากไข้ป่าที่พร้อมจะฆ่าชีวิตผู้คนได้ในชั่วข้ามคืนณที่แห่งนั้นมีเงาดำทะมึนของสัตว์ประหลาดตัวหนึ่งกำลังค่อยๆก่อตัวขึ้นอย่างเงียบเชียบและอดทนสัตว์ประหลาดตัวนี้ไม่ได้ถูกหล่อหลอมขึ้นมาจากสายเลือดที่สูงส่งแต่มันถูกหล่อหลอมขึ้นมาจากความแค้นความอดสูและความกดดันที่ถูกเหยียบย่ำมานานนับร้อยปีชาวภาคกลางตราหน้าพวกเขาย่างเหยียดหยามว่าเป็นพวกคนเถื่อนชนเผ่าหมานอีมองพวกเขาเป็นเพียงเศษสวะที่ไม่มีค่าควรคู่แก่การเสวนาด้วยใช่ครับท่านผู้ฟังเรากำลังพูดถึงอภิมหาอำนาจที่จะก้าวขึ้นมาเขย่าวขวัญคนทั้งแผ่นดินพญามังกรแดนใต้ที่มีชื่อว่าแคว้นฉูก่อนที่เราจะก้าวไปพบกับสุดยอดกลยุทธ์การบริหารและการแกล้งโง่ของผู้นำแคว้นฉูผมมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องพาทุกท่านขุดลึกลงไปถึงรากเหง้าและ DNA ของพวกเขาก่อนครับเพราะแคว้นฉูถือเป็นกรณีศึกษาที่ทรงคุณค่าและลุ่มลึกที่สุดในเชิงธุรกิจและการบริหารความแค้นพวกเขาคือบทพิสูจน์ของคำว่า outsider หรือคนนอกสายตาที่เริ่มต้นจากพระสุธาแต่ปรารถนาจะกลืนกินสวรรค์เรื่องราวความเจ็บปวดนี้
ต้องย้อนกลับไปในยุคก่อตั้งราชวงศ์โจวเมื่อหลายร้อยปีก่อนหน้านี้ครับบรรพบุรุษของแคว้นฉู่นั้นไม่ได้เป็นองค์ชายไม่ได้เป็นญาติพี่น้องหรือมีสายเลือดอันสูงส่งใดๆที่เกี่ยวพันกับฮ่องเต้ราชวงศ์โจวเลยแม้แต่น้อยพวกเขาเป็นเพียงขุนนางระดับล่างเป็นชนเผ่าเล็กๆที่คอยรับใช้กองทัพของราชวงศ์โจวในการทำศึกโค่นล้มราชวงศ์ซางดั้งเดิมเมื่อศึกสงครามจบลงฮ่องเต้ราชวงศ์โจวได้ทำการปูนบำเหน็จแจกจ่ายที่ดินและแต่งตั้งเจ้าเมืองต่างๆให้ไปปกครองแว่นแคว้นบรรดาเชื้อพระวงศ์และขุนนางชั้นผู้ใหญ่ล้วนได้รับดินแดนอันอุดมสมบูรณ์ในที่ราบภาคกลางได้รับสถาปนายศถาบรรดาศักดิ์อันสูงส่งแต่สำหรับบรรพบุรุษของแคว้นฉู่ซึ่งนำโดยผู้นำที่ชื่อว่าเสี่ยงอี้กลับได้รับเพียงเศษที่ดินเล็กๆขนาดแค่50 ลี้ทางตอนใต้สุดที่ชื่อว่าดินแดนจิงหมานดินแดน50 ลี้นั้นเล็กแค่ไหนหรือครับมันเล็กยิ่งกว่าอำเภอหนึ่งในยุคปัจจุบันเสียอีกมิหนำซ้ำมันยังเป็นดินแดนที่ไม่มีใครอยากได้เพราะมันตั้งอยู่ท่ามกลางวงล้อมของชนเผ่าพื้นเมืองที่ดุร้ายเต็มไปด้วยป่ารกชัดและไข้ป่าฮ่องเต้ราชวงศ์โจวมอบดินแดนนี้ให้ไม่ใช่เพราะความเมตตาแต่เป็นการเตะโด่งให้พวกเขากลายเป็นรัฐกันชนเพื่อรับมือกับพวกคนป่าทางใต้แทนราชสำนักส่วนกลางต่างหากบรรพบุรุษแคว้นฉู่ต้องรับราชองค์การนั้นด้วยน้ำตาที่ตกในแต่พวกเขาไม่มีสิทธิ์ปฏิเสธท่านผู้ฟังลองหลับตาจินตนาการถึงภาพนี้ดูนะครับในขณะที่เจ้าเมืองภาคกลางสวมชุดไหมเนื้อดีนั่งรถม้าคันงามที่ประดับด้วยทองคำและหยกเดินทางไปรับตำแหน่งอย่างสมเกียรติเสียงอี้และชาวแคว้นฉู่ต้องสวมใส่เสื้อผ้าที่ทอจากเปลือกไม้และเศษท่าขี้ริ้วนั่งอยู่บนรถลากสำซ้อที่ทำจากการนำกิ่งไม้มาสานขัดกันลากเกวียนที่บรรทุกสัมภาระอันน้อยนิดบุกป่าฝ่าดงลงสู่ทิศใต้ด้วยความยากลำบากประวัติศาสตร์จีนได้จารึกความลำบากแร้นแค้นในการสร้างชาติของแคว้นฉู่ไว้ด้วยสำนวนที่ว่าปี้ลู่หลานลุ่ยซึ่งแปลว่านั่งรถกิ่งไม้สวมเสื้อผ้าขาดวิ่นเพื่อเปิดป่าสร้างเมืองพวกเขาต้องใช้สองมือเปล่าถางป่าดงดิบต้องต่อสู้กับเสือสิงห์กระทิงแรดและงูพิษนานาชนิดต้องทำสงครามแย่งชิงพื้นที่กับชนเผ่าคนป่าพื้นเมืองนับครั้งไม่ถ้วนเลือดและหยาดเหงื่อของชาวฉู่รดชโลมแผ่นดินใต้จนชุ่มโชกความยากลำบากแสนสาหัสนี้เองครับที่หล่อหลอมให้ DNA ของคนแคว้นฉู่มีความดิบเถื่อนทรหดอดทนดุดันและไม่เคยมองโลกในแง่ดีพวกเขาต้องพึ่งพาอาศัยตนเองทุกฝีก้าวและที่สำคัญที่สุดสภาพแวดล้อมที่โหดร้ายทำให้พวกเขาไม่เคยแคร์กฎเกณฑ์มารยาททางสังคมหรือจารีตประเพณีอันสวยหรูแบบที่พวกผู้ดีภาคกลางเขาสนใจกันเลยแม้แต่น้อยสำหรับชาวแคว้นฉู่กฎมีเพียงข้อเดียวเท่านั้นคือผู้อ่อนแอต้องตกเป็นเหยื่อของผู้ที่แข็งแกร่งกว่าแต่ความลำบากทางกายยังไม่เจ็บปวดเท่าความอัปยศทางใจครับเหตุการณ์ที่เป็นดั่งตราบาปฝังรากลึกในหัวใจของชาวฉู่ทุกคนเกิดขึ้นในยุคของฮ่องเต้โจวเฉิงหวังราชสำนักโจวได้จัดงานบวงสรวงสวรรค์และบรรพบุรุษครั้งยิ่งใหญ่ที่ภูเขาฉีซานฮ่องเต้ได้มีราชองค์การเรียกตัวเจ้าเมืองจากทุกแว่นแคว้นทั่วแผ่นดินให้มาร่วมพิธีอันศักดิ์สิทธิ์นี้เสี่ยงอี้ผู้นำแคว้นฉู่ได้เดินทางร้อนแรมจากแดนใต้มาไกลแสนไกลด้วยความหวังว่าพวกเขาจะได้รับการยอมรับในฐานะขุนนางของราชวงศ์โจวแต่เมื่อสิงอี้เดินทางมาถึงลานพิธีสิ่งที่เขาได้รับกลับเป็นการตบหน้าฉาดใหญ่กลางสโมสรในขณะที่บรรดาเจ้าเมืองภาคกลางได้รับเชิญให้เข้าไปนั่งในพระพลาประรำพิธีดื่มสุราเลิศรสและร่วมประกอบพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์ร่วมกับฮ่องเต้ขุนนางของราชวงศ์โจวกลับชี้หน้าสิงอี้แล้วสั่งให้เขาไปทำหน้าที่เฝ้ากองไฟดูแลฟืนและปัดกวาดเช็ดถูลานพิธีอยู่รอบนอกสิงอี้ถูกห้ามไม่ให้เข้าร่วมการบวงสรวงถูกห้ามไม่ให้แตะต้องจอกสุราศักดิ์สิทธิ์และถูกปฏิบัติเยี่ยงทาสรับใช้ท่ามกลางสายตาเย้ยหยันของเจ้าเมืองภาคกลางที่มองมาที่เขาด้วยความรังเกียจราวกับมองเห็นตัวประหลาดสกปรกท่านผู้ฟังครับวินาทีที่สิงอี้ยืนมองกองไฟที่ตนเองเติมฟืน
น้ำตาของลูกผู้ชายที่ทะนงได้ไหลรินลงมาอาบสองแก้มมันไม่ใช่น้ำตาแห่งความเสียใจแต่มันคือน้ำตาแห่งความแค้นที่สุมทับเป็นทวีคูณเขาตระหนักได้ในวินาทีนั้นเองว่าต่อให้ชาวชูจะทำงานหนักถวายชีวิตเพื่อราชวงศ์โจวมากแค่ไหนต่อให้พวกเขาจะสร้างเมืองได้ใหญ่โตเพียงใดในสายตาของพวกชนชั้นสูงในภาคกลางพวกเขาก็เป็นได้แค่คนเถื่อนแดนใต้ที่ไม่มีวันได้รับการเชิดชูความอัปยศที่พวกเขาฉีซานในวันนั้นได้ถูกจารึกไว้ในสายเลือดของผู้นำแคว้นฉูรุ่นแล้วรุ่นเล่ามันกลายเป็นแรงผลักดันอันมหาศาลที่ทำให้แคว้นฉูทำงานหนักกว่าแคว้นอื่นนับ10 เท่าพวกเขากลืนเลือดแห่งความเกลียดชังซุ่มสร้างสมกำลังทหารปราบปรามชนเผ่าพื้นเมืองรอบข้างแล้วกลืนกินดินแดนเหล่านั้นผนวกเข้าเป็นของตนเองอย่างเงียบเชียบผ่านไปหลายร้อยปีจากเศษที่ดิน50 ลี้แคว้นฉูได้แผ่ขยายอาณาเขตจนกว้างใหญ่ไพศาลครอบคลุมพื้นที่ตอนใต้ของแม่น้ำแยงซีเกียงทั้งหมดกองทัพของพวกเขาไม่ได้สวมชุดเกราะหรูหราเหมือนภาคกลางแต่พวกเขาคือนักรบป่าเถื่อนที่ดุดันวิ่งเท้าเปล่าบุกทะลวงศัตรูด้วยความกระหายเลือดและเมื่อการเวลาล่วงเลยมาถึงยุคปลายชุนชิวอำนาจของราชวงศ์โจวเริ่มเสื่อมถอยลงอย่างหนักแว่นแคว้นในภาคกลางมัวแต่แก่งแย่งชิงดีชิงเด่นกันเองพญามังกรแดนใต้ที่ซุ่มจำศีลสะสมพลังมานานหลายศตวรรษก็เห็นว่าถึงเวลาแล้วที่พวกเขาจะเอาคืนความอัปยศทั้งหมดที่เคยได้รับผู้นำแคว้นฉูในยุคนั้นนามว่าสยงชูบีได้ทำการประเมินสถานการณ์ของโลกและพบว่ามหาอำนาจภาคกลางล้วนแต่เป็นพวกมือถือสากปากถือศีลปากพร่ำบอกเรื่องคุณธรรมแต่ลับหลังกลับยกทัพตีกันเองแย่งชิงดินแดนสยองชวีจึงตัดสินใจเดินหมากกระดานที่บ้าคลั่งและท้าทายสวรรค์ที่สุดในยุคนั้นเขาเรียกรวมพลกองทัพที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของแคว้นฉูและประกาศราชองค์การที่สั่นสะเทือนไปถึงราชสำนักโจวว่าข้าคือคนเถื่อนแห่งแดนใต้ในเมื่อพวกภาคกลางไม่เคยมองว่าข้าเป็นส่วนหนึ่งของพวกเขาไม่เคยให้เกียรติข้าก็ไม่จำเป็นต้องสนใจลัทธิจารีตประเพณีหรือยศถาบรรดาศักดิ์จอมปลอมของราชวงศ์โจวอีกต่อไปนับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปแคว้นฉูจะไม่ขอรับยศขุนนางชั้นผู้น้อยอีกแต่ข้าจะขอสถาปนาบุตรชายทั้ง3ของข้าขึ้นเป็นอ๋องท่านผู้ฟังครับคำว่าอ๋องหรือกษัตริย์ในยุคนั้นเป็นคำที่สงวนไว้สำหรับฮ่องเต้ราชวงศ์โจวผู้เป็นโอรสสวรรค์เพียงผู้เดียวเท่านั้นบรรดาผู้นำแคว้นใหญ่โตอย่างแคว้นฉีแคว้นจิ้นหรือแคว้นลู่ต่างก็มียศสูงสุดเป็นเพียงแค่กงหรือโหวหรือที่แปลว่าโดยยุคและมาร์กวิสในภาษาตะวันตกเท่านั้นไม่มีแคว้นไหนเลยบนแผ่นดินที่กล้าใช้คำว่าอ๋องเพราะมันหมายถึงการตีตนเสมอฮ่องเต้และเป็นกบฏแผ่นดินอย่างชัดเจนที่สุดแต่แคว้นฉูไม่สนครับนี่คือการประกาศ disrupt ตลาดแบบไม่สนหน้าอินหน้าพรหมมันคือการทำลายโครงสร้างศักดินาแบบดั้งเดิมที่ผูกขาดอำนาจมาหลายร้อยปีสยองชวีกำลังส่งสารที่เย้ยหยันที่สุดไปยังภาคกลางว่าอำนาจที่แท้จริงไม่ได้มาจากสายเลือดหรือการแต่งตั้งจากฮ่องเต้ที่ไร้น้ำยาแต่อำนาจที่แท้จริงมันมาจากปลายหอกปลายดาบและความแข็งแกร่งของแผ่นดินต่างหากการประกาศตัวเป็นอ๋องของแคว้นฉูทำให้แว่นแคว้นภาคกลางต่างพากันโกรธแค้นและหวาดหวั่นพวกเขาพยายามรวมหัวกันประณามความจองหองของพญามังกรแดนใต้แต่ก็ไม่มีแคว้นใดกล้าส่งกองทัพลงมาปราบปรามเพราะพวกเขารู้ดีว่ากองทัพคนเถื่อนของแคว้นฉูนั้นแข็งแกร่งและเหี้ยมเกรียมเกินกว่าที่จารีตประเพณีของพวกเขาจะรับมือไหวนี่คือศิลปะแห่งการเป็นเอาท์ไซเดอร์ที่ใช้ความกดดันเป็นแรงระเบิดครับในโลกธุรกิจหากท่านถูกตลาดผูกขาดเหยียดหยามถูกเจ้าตลาดสบประมาทว่าไม่มีทางสู้ได้อย่าเสียเวลาไปร้องขอความเห็นใจหรือพยายามเล่นตามกฎที่พวกเขาเขียนขึ้นมาเพื่อเอาเปรียบท่านแต่จงทำแบบแคว้นฉูครับจงกลืนเลือดแห่งความอัปยศลงไปซุ่มสร้างเทคโนโลยีและทรัพยากรของตนเองให้แข็งแกร่งที่สุดในมุมมืดและเมื่อท่านพร้อมจงกระโดดออกมาฉีกกฎเกณฑ์เดิมทิ้งตั้งมาตรฐานใหม่ของตัวเองขึ้นมาและทำให้เจ้าตลาดเดิมต้องหวาดผวาในความดิบเถื่อนและอิสระของท่าน
แคว้นฉู่ได้สลัดคราบขุนนางชั้นล่างทิ้งไปและสวมมงกุฎแห่งความเป็นกษัตริย์ด้วยน้ำมือของพวกเขาเองพญามังกรแดนใต้ได้ตื่นขึ้นจากการจำศีลแล้วและมันกำลังจ้องมองไปที่ความอุดมสมบูรณ์ของที่ราบภาคกลางด้วยสายตาที่หิวโหยแต่ทว่าการเติบโตที่รวดเร็วและก้าวร้าวเกินไปย่อมนำมาซึ่งบาดแผลและโรคแทรกซ้อนที่ร้ายแรงภายในองค์กรเมื่อแคว้นฉู่กว้างใหญ่ไพศาลการเมืองภายในราชสำนักก็เริ่มเน่าเฟะขุนนางกระหายอำนาจและการลอบสังหารผู้นำก็กลายเป็นเรื่องปกติแคว้นฉู่กำลังเผชิญกับวิกฤตความแตกแยกขั้นวิกฤตจนกระทั่งการปรากฏตัวของกษัตริย์หนุ่มผู้หนึ่งชายผู้ที่ยอมทิ้งศักดิ์ศรียอมถูกตราหน้าว่าเป็นคนเสเพลที่ไร้ค่าและยอมทำตัวเป็นนกที่ไม่ยอมกางปีกบินนานถึง3 ปีเต็มเพียงเพื่อจะพลิกกระดานอำนาจและกวาดล้างมูพิษทั้งหมดในคราวเดียวสุดยอดกลยุทธ์การแกล้งโง่ที่โลกต้องจารึกของฉูจวงกงจะเหี้ยมเกรียมและลุ่มลึกขนาดไหนเราไปติดตามกันต่อในพาร์ทที่2เลยครับท่านผู้ฟังครับกฎเหล็กข้อหนึ่งของโลกธุรกิจและหน้าประวัติศาสตร์ที่มักจะตีแสกหน้าผู้บ้าอำนาจอยู่เสมอคือองค์กรที่เติบโตเร็วเกินไปโดยปราศจากรากฐานที่แข็งแกร่งย่อมนำมาซึ่งความเน่าเฟะจากภายในหลังจากที่แคว้นฉู่ได้สลัดคราบชนเผ่าชายขอบสถาปนาตนเองขึ้นเป็นอ๋องและใช้ความดิบเถื่อนขยายอาณาเขตกลืนกินแว่นแคว้นทางตอนใต้จนกว้างใหญ่ไพศาลพวกเขาก็ต้องเผชิญกับคำสาปแห่งความมั่งคั่งอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับเมื่อเคสชิ้นใหญ่ขึ้นฝูงแร้งและหมาป่าที่จ้องจะรุมถึงก็ย่อมมีจำนวนมากขึ้นตามไปด้วยแคว้นฉู่ในเวลานั้นเปรียบเสมือนบริษัทยักษ์ใหญ่ที่ขยายสาขาไปทั่วประเทศแต่ระบบหลังบ้านกลับเละเทะไม่มีชิ้นดีอำนาจที่แท้จริงไม่ได้อยู่ในมือของกษัตริย์อีกต่อไปแต่มันถูกผูกขาดและแบ่งเค้กกันโดยกลุ่มตระกูลขุนนางเก่าแก่ที่ทรงอิทธิพลที่สุดในแคว้นฉู่นั่นคือกลุ่มตระกูลสายเลือดรั่วอ๋าวซึ่งประกอบไปด้วยตระกูลโต้และตระกูลเฉิงตระกูลเหล่านี้น่ากลัวขนาดไหนหรือครับพวกเขาคือมาเฟียในคราบขุนนางที่กุมอำนาจทางการทหารและการเงินของแคว้นฉู่ไว้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดแม่ทัพในกองกว่าครึ่งค่อนประเทศล้วนเป็นคนของพวกเขาการเก็บภาษีการเกณฑ์ทหารหรือแม้กระทั่งการตัดสินคดีความล้วนต้องผ่านการอนุมัติจากเงื้อมมือของขุนนางตระกูลรั่วอ่าวทั้งสิ้นพวกเขาสร้างเครือข่ายอุปถัมภ์ที่ฝังรากลึกจนราชสำนักฉู่กลายเป็นเพียงเวทีปาหี่ที่พวกเขาสามารถชักใยใครก็ได้ให้อยู่ซ้ายหรือขวาและเพื่อให้ท่านผู้ฟังเห็นภาพความอำมหิตของการเมืองภายในแคว้นฉู่ผมต้องขอเล่าถึงเหตุการณ์เลือกตกยางออกที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้เพียงไม่กี่ปีครับบัลลังก์กษัตริย์ของแคว้นฉู่ในยุคนั้นไม่ใช่ที่ประทับอันทรงเกียรติแต่มันคือลานประหารที่รอวันเชือดคอผู้ที่อ่อนแอกษัตริย์องค์ก่อนหน้านามว่าฉูเฉิงหวังเคยถูกราชบุตรของตนเองก่อกบฏนำทหารมาล้อมตำหนักและบีบบังคับให้บิดาแท้ๆของตนเองต้องผูกคอตายท่านลองจินตนาการถึงความวิปลาสของราชสำนักแห่งนี้ดูสิครับกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ต้องมาจบชีวิตลงด้วยเงื่อนเชือกจากน้ำมือของสายเลือดตัวเองเพียงเพราะเกมการเมืองและการแย่งชิงอำนาจที่ได้รับการหนุนหลังจากขุนนางกังฉินและเมื่อราชบุตรทรพีผู้นั้นขึ้นครองราชย์เป็นฉูมู่หวังทรงปกครองได้เพียง10 กว่าปีก็ด่วนสวรรคตทิ้งบัลลังก์ที่ชุ่มโชกไปด้วยเลือดและราชสำนักที่เต็มไปด้วยฝูงงูพิษไว้ให้กับโอรสวัยหนุ่มผู้มีนามว่าเสียงงงวี่หรือที่ประวัติศาสตร์รู้จักกันในนามฉูจวงกงการก้าวขึ้นสู่บัลลังก์ของฉูจวงกงไม่ได้มีการเฉลิมฉลองที่ยิ่งใหญ่ตระการตาแต่มันคือการเดินเท้าเปล่าฝ่าดงหมาป่าที่กำลังหิวโซในวันแรกที่ฉูจวงกงสวมมงกุฎกษัตริย์แห่งแคว้นฉูเขามองลงมาจากบัลลังก์และพบว่าสายตาของขุนนางชั้นผู้ใหญ่ที่จ้องมองมาที่เขานั้นไม่ได้มีความเคารพยำเกรงอยู่เลยแม้แต่น้อยมันเป็นสายตาของนักล่าที่กำลังประเมินว่าเหยื่อตัวใหม่บนบัลลังก์นี้จะเชิดง่ายและโง่เขลาเพียงใด
บรรดาผู้นำตระกูลรั่วอาวและเสนาบดีระดับสูงต่างพากันกุมอำนาจเบ็ดเสร็จพวกเขารอคอยให้กษัตริย์หนุ่มผู้นี้ทำผิดพลาดหรือแสดงความพยายามที่จะดึงอำนาจกลับคืนมาเพื่อที่พวกเขาจะได้ใช้เป็นข้ออ้างในการก่อกบฏและเปลี่ยนตัวหุ่นเชิดคนใหม่เหมือนที่เคยทำมาแล้วในอดีตท่านผู้ฟังครับในฐานะ CEO คนใหม่ที่เพิ่งเข้ามารับตำแหน่งในองค์กรที่เน่าเฟะและมีมาเฟียคุมบอร์ดบริหารแบบนี้หากเป็นผู้นำที่ใจร้อนเลือดเดือดหรือพวกที่กระหายอยากจะโชว์ผลงานคงรีบกระโดดออกคำสั่งปฏิรูปองค์กรทันทีคงรีบใช้อำนาจที่มีอยู่น้อยนิดสั่งปลดขุนนางผู้ใหญ่หรือส่งกองกำลังทหารที่ยังพอพักดีอยู่บ้างไปกวาดล้างศัตรูทางการเมืองให้สิ้นซากแต่นั่นคือหมากของคนโง่ครับนั่นคือการฆ่าตัวตายทางการเมืองที่เร็วที่สุดชูจวงกงแม้จะเป็นเพียงกษัตริย์หนุ่มแต่สติปัญญาและความเยือกเย็นของเขานั้นลึกล้ำราวกับก้นเหวมหาสมุทรเขาวิเคราะห์กระดานหมากรุกนี้อย่างทะลุปรุโปร่งและตระหนักถึงสัจธรรมที่โหดร้าย3ข้อข้อที่ 1. ขุมกำลังทหารและฐานอำนาจของตนเองในตอนนี้นั้นอ่อนแอเกินกว่าจะปะทะแตกหักกับตระกูลรั่วอ่าวได้โดยตรงหากชักดาบก่อนตนเองนั่นแหละที่จะเป็นฝ่ายหัวหลุดจากบ่าข้อที่ 2. ท่ามกลางขุนนางนับร้อยในท้องพระโรงเขาไม่รู้เลยว่าใครคือมิตรแท้ที่พร้อมจะถวายหัวและใครคือศัตรูที่แฝงตัวมาเป็นสายลับของพวกกังฉินและข้อที่ 3. สิ่งที่พวกขุนนางกังฉินหวาดกลัวที่สุดไม่ใช่กษัตริย์ที่โง่เขลาแต่พวกเขาหวาดกลัวกษัตริย์ที่ฉลาดและมีวิสัยทัศน์ต่างหากเมื่อวิเคราะห์ได้ดังนี้ชูจวงกงจึงตัดสินใจเดินหมากกระดานที่บ้าคลั่งสวนกระแสและหลอกลวงคนทั้งแผ่นดินได้อย่างแนบเนียนที่สุดเขาเลือกใช้สุดยอดกลยุทธ์ที่เรียกว่าการพรางประกายซ่อนปัญญาหรือในภาษาจีนเรียกว่าเถากวางหย่างหุ้ยนั่นคือการทำตัวเป็นเหยื่อเพื่อล่อให้นักล่าตายใจและนั่นคือจุดเริ่มต้นของมหาอุปรากรแห่งการหลอกลวงที่ยาวนานถึง3 ปีเต็มทันทีที่ขึ้นประทับบนบัลลังก์แทนที่ฉูจวงกงจะแสดงวิสัยทัศน์อันกว้างไกลหรือเรียกประชุมขุนนางเพื่อหารือข้อราชการแผ่นดินเขากลับพลิกบทบาทตัวเองให้กลายเป็นกษัตริย์ที่เสเพลเหลวแหลกและไร้ค่าที่สุดเท่าที่ประวัติศาสตร์แคว้นฉูเคยมีมาชูจวงกงออกคำสั่งยุติการว่าราชการในท้องพระโรงทั้งหมดเขาปฏิเสธที่จะจับผู้การเซ็นเอกสารอนุมัติใดๆปล่อยให้ฎีกาและรายงานความเดือดร้อนของราษฎรกองพเนินเทินทึกจนฝุ่นจับหนาตึกท่านผู้ฟังลองจินตนาการถึงภาพความตกต่ำของผู้นำประเทศดูสิครับในขณะที่แว่นแคว้นอื่นกำลังซ้อมรบและวางแผนขยายอำนาจกษัตริย์แห่งแคว้นฉูกลับเอาแต่จัดงานเลี้ยงสุราเมรัยตั้งแต่เช้าจรดค่ำท้องพระโรงที่เคยศักดิ์สิทธิ์ถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นลานดนตรีและเวทีร่ายรำของเหล่านางสนมโฉมงามนับร้อยชีวิตชูจวงกงนั่งเมามาอยู่บนบัลลังก์มือซ้ายโอบกอดสตรีมือขวาถือจอกสุราส่งเสียงหัวเราะร่วนยังคนเสียสติปล่อยตัวปล่อยใจให้จมปลักอยู่กับกามารมณ์และความบันเทิงอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยบางเดือนที่เขาเบื่อหน่ายงานเลี้ยงในวังเขาก็จะสั่งจัดขบวนเสด็จออกไปล่าสัตว์ในป่าลึกทิ้งเมืองหลวงและหน้าที่การบริหารประเทศไปเป็นเวลานานหลาย10 วันเขาทำตัวเหมือนเด็กหนุ่มที่เพิ่งเคยได้รับอิสระและใช้เงินกงสีของตระกูลอย่างผลาญพร่าโดยไม่สนใจเลยว่าหลังคาบ้านกำลังจะพังทลายลงมาทับหัวและเพื่อให้การแสดงละครฉากใหญ่นี้สมจริงจนถึงขีดสุดเพื่อให้ขุนนางกังฉินตายใจอย่างสมบูรณ์แบบชูจวงกงได้งัดเอาไม้ตายสุดท้ายออกมาใช้นั่นคือการออกกฎหมายเหล็กที่วิปลาสที่สุดในประวัติศาสตร์เขาประกาศราชโองการก้องไปทั่วราชสำนักและประตูด่านทุกแห่งว่าแคว้นฉูของเรามั่งคั่งและสงบสุขมาเนิ่นนานบัดนี้เป็นเวลาที่ข้าผู้เป็นกษัตริย์จะได้เสวยสุขจากบุญบารมีของบรรพชนนับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปหากมีขุนนางผู้ใดกล้าบังอาจเข้ามาขัดจังหวะงานเลี้ยงของข้ากล้าทัดทานการกระทำของข้าหรือกล้าถวายคำแนะนำเรื่องราชการแผ่นดินให้ข้าต้องปวดหัวโทษของมันมีเพียงสถานเดียว
คือการลากตัวไปประหารชีวิตตัดหัวเสียบประจานหน้าประตูเมืองโดยไม่มีการละเว้นใดๆทั้งสิ้นท่านผู้ฟังครับวินาทีที่ราชองค์การประหารชีวิตฉบับนี้ถูกประกาศออกไปมันเปรียบเสมือนการโยนเนื้อชิ้นโตลงไปในบ่อจระเข้ที่กำลังหิวโซผลลัพธ์ของมันแบ่งปฏิกิริยาของราชสำนักออกเป็น2 ขั้วอย่างชัดเจนที่สุดขั้วที่1คือบรรดาผู้นำตระกูลรั่วอ่าวขุนนางกังฉินและพวกประจบสอพรทั้งหลายเมื่อพวกเขาได้ยินราชองค์การและได้เห็นความเสเพลของฉูจวงกงกับตาตัวเองพวกเขาก็พากันแอบยิ้มกริ่มอยู่หลังจอกสุราพวกเขาหัวเราะเยาะในใจและคิดว่าสวรรค์ช่างเข้าข้างพวกเราสิจริงกษัตริย์เด็กน้อยผู้นี้ช่างโง่เขลาเบาปัญญาและหลงไหลในตัณหาจนมืดบอดเมื่อผู้นำสูงสุดประกาศตัวเป็นคนไร้ค่าและไม่ยอมยุ่งเกี่ยวกับการเมืองมันก็หมายความว่าอำนาจในการบริหารประเทศทั้งหมดได้ตกมาอยู่ในมือของพวกเขา100%พวกขุนนางชั่วพากันหลงระเริงและประมาทจนถึงขีดสุดพวกเขาเริ่มถอดหน้ากากคนดีทิ้งไปและเผยสันดานดิบของการเป็นโจรในคราบขุนนางออกมาอย่างเปิดเผยพวกเขาร่วมมือกันทุจริตคอร์รัปชันยักยอกเงินภาษีของราษฎรเข้ากระเป๋าตัวเองซื้อขายตำแหน่งขุนนางกันเหมือนซื้อผักปลาในตลาดใครที่ยอมจ่ายสวยก้อนโตก็จะได้เป็นใหญ่ใครที่แข็งขืนก็ถูกยัดข้อหาและสั่งประหารชีวิตตระกูลรั่วอ่าวและพรรคพวกกอบโกยผลประโยชน์และขยายเครือข่ายอำนาจของตนเองอย่างบ้าคลั่งพวกเขาเดินกลางในท้องพระโรงราวกับเป็นเจ้าของประเทศโดยไม่เห็นกษัตริย์ที่นั่งเมามาอยู่บนบัลลังก์อยู่ในสายตาเลยแม้แต่น้อยสำหรับพวกกังฉินแล้วฉูจวงกงเป็นเพียงแค่ตรายางที่หลอกใช้ง่ายและเป็นร่มโพร่มไทรที่คอยปกป้องพวกเขาจากการถูกตรวจสอบแต่ในขณะที่พวกกังฉินกำลังเสวยสุขบนความทุกข์ของแผ่นดินขั้วที่2ซึ่งก็คือบรรดาขุนนางตงฉินที่มีความซื่อสัตย์และรักชาติสุดหัวใจกลับต้องเผชิญกับนรกบนดินท่านผู้ฟังลองคิดดูสิครับว่าหัวใจของคนที่รักชาติบ้านเมืองจะต้องแตกสลายเพียงใดเมื่อต้องทนยืนมองประเทศที่บรรพบุรุษสร้างมาด้วยเลือดและน้ำตากำลังถูกพวกกังฉินรุมถึงกัดกินจนเน่าเฟะโดยที่กษัตริย์ของตนเองเอาแต่กอดผู้หญิงและดื่มสุราอย่างไม่รู้ร้อนรู้หนาวบรรดาเสนาบดีเฒ่าและขุนพลผู้ภักดีต่างพากันก้มหน้าหลั่งน้ำตาอยู่ตามมุมมืดของท้องพระโรงพวกเขาอยากจะเดินเข้าไปกราบทูลตักเตือนกษัตริย์อยากจะกางฎีกาแฉพฤติกรรมชั่วร้ายของตระกูลรั่วอ่าวให้พระองค์ได้รับรู้แต่ทุกครั้งที่พวกเขาก้าวเท้าออกไปกฎหมายเหล็กประหารชีวิตของฉูจวงกงก็จะลอยขึ้นมาจ่อที่คอหอยของพวกเขาเสมอหลายคนยอมแพ้และยื่นหนังสือลาออกกลับไปทำนาที่บ้านเกิดเพราะทนดูความอัปยศนี้ไม่ไหวหลายคนเลือกที่จะหุบปากสนิทและทนกลืนเลือดตัวเองเพื่อรักษาชีวิตรอดและมีขุนนางผู้ภักดีบางคนที่พยายามจะฝ่าฝืนคำสั่งลักลอบถวายฎีกาเพื่อเตือนสติฉูจวงกงแต่ผลลัพธ์ก็คือฉูจวงกงทำตามกฎหมายเหล็กอย่างเคร่งครัดเขาสั่งทหารองครักษ์ลากตัวขุนนางเหล่านั้นออกไปตัดหัวทิ้งต่อหน้าทาระกำนันอย่างเลือดเย็นเลือดของขุนนางตงฉินที่สาดกระเซ็นลงบนพื้นหินอ่อนในท้องพระโรงยิ่งเป็นการตอกย้ำให้พวกกังฉินเชื่อสนิทใจว่าฉูจวงกงคือทรราชผู้โง่เขลาของแท้และเป็นการดับความหวังสุดท้ายของขุนนางตงฉินจนหมดสิ้นแคว้นฉูในเวลานั้นตกอยู่ในสภาวะที่มืดมนที่สุดท้องฟ้าถูกปกคลุมไปด้วยความอายุติธรรมและเสียงร่ำไห้ของราษฎรก็ดังระงมไปทั่วแผ่นดินแต่สิ่งที่ไม่มีใครล่วงรู้เลยแม้แต่คนเดียวสิ่งที่ซ่อนอยู่ภายใต้ใบหน้าที่แดงก่ำเพราะฤทธิ์สุราสิ่งที่ซ่อนอยู่ภายใต้รอยยิ้มโง่เขลาของกษัตริย์เสเพศผู้นี้คือดวงตาของพญามังกรที่เบิกโพลงและจดจำทุกรายละเอียดอย่างเยือกเย็นที่สุดท่านผู้ฟังครับนี่คือสุดยอดของการทำ Corporate Audit หรือการตรวจสอบองค์กรที่โหดเหี้ยมและเฉียบขาดที่สุดในโลกธุรกิจและการปกครองในฐานะผู้นำการนั่งอยู่บนหอคอยงาช้างและรอรับรายงานจากลูกน้องท่านจะไม่มีวันได้เห็นความจริงท่านจะเห็นแต่ตัวเลขที่ถูกแต่งตั้งบัญชีมาแล้ว
ท่านจะเห็นแต่รอยยิ้มของพวกประจบสอพลอที่ใส่หน้ากากเข้าหาท่านชูจวงกงรู้ข้อนี้ดี เขาจึงตัดสินใจทุบหอคอยงาช้างของตนเองทิ้ง ยอมคลุกคลีกับโคลนตม ยอมถูกคนทั้งแผ่นดินด่าทอว่าเป็นกษัตริย์ขี้แพ้เพียงเพื่อสร้างสภาพแวดล้อมจำลองที่ทำให้พวกกังฉินรู้สึกปลอดภัยที่สุด เพราะมนุษย์เราจะแสดงท่าแท้ที่ซ่อนอยู่ก้นบึ้งของสันดานออกมา ก็ต่อเมื่อพวกเขาเชื่อว่าตนเองมีอำนาจเหนือผู้อื่น และไม่มีใครสามารถเอาผิดพวกเขาได้ ตลอดระยะเวลา3 ปีแห่งความเหลวแหลกฉูจวงกงไม่ได้เมาสุราจนเสียสติเลยแม้แต่วันเดียว สติปัญญาของเขาตื่นตัวอยู่ตลอดเวลา เขาใช้หูที่แกล้งทำเป็นไม่ได้ยิน คอยฟังเสียงกระซิบกระซาบของการสมรู้ร่วมคิด เขาใช้ดวงตาที่แกล้งทำเป็นหรี่ปรือ คอยจับจ้องและจดบัญชีดำใบหน้าของคุณนางทุกคนที่กระทำการทุจริต เขาเห็นชัดเจนว่า ใครคือตัวการใหญ่ที่ช่อโกง ใครคือลูกสมุนที่คอยรับสินบน ใครคือแม่ทัพที่แอบเอาเสบียงหลวงไปขาย และใครคือพวกสอพลอที่วันๆเอาแต่พูดจาเยินยอเพื่อหวังยศถาบรรดาศักดิ์ โครงข่ายอำนาจมืดของตระกูลรั่วอาวที่เคยซ่อนตัวอยู่ในเงามืด บัดนี้ได้ถูกกางแผ่หลาอยู่ตรงหน้าฉูจงกงอย่างทะลุปรุโปร่ง โดยที่พวกมันไม่รู้ตัวเลยแม้แต่นิดเดียว และที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้น ในขณะที่เขากำลังสแกนหางูพิษ เขาก็กำลังใช้เครื่องกรองความตายเพื่อค้นหามังกรซ่อนกายไปด้วยในเวลาเดียวกันฉูจวงกงกำลังเฝ้ารอคอยดูว่าท่ามกลางวิกฤตที่บ้านเมืองกำลังจะพินาศท่ามกลางกฎหมายประหารชีวิตที่น่าสะพรึงกลัวนี้ จะมีขุนนางตงฉินคนใดที่มีความกล้าหาญมากพอกล้าหาญถึงขั้นที่ยอมเอาคอของตนเองมาพาดบนเขียงประหารเพียงเพื่อจะปลุกให้กษัตริย์ของพวกเขาตื่นจากการหลับไหล หากมีคนผู้นั้นปรากฏตัวขึ้นเมื่อใด นั่นแหละคือวินาทีที่เหมาะสมที่สุดที่พญามังกรแดนใต้จะสลัดคราบกษัตริย์ขี้แพ้ทิ้งไป และกางกรงเล็บเหล็กเพื่อชำระล้างราชสำนักให้สิ้นซาก และแล้วการเวลาก็เดินทางมาถึงปีที่3 ขีดจำกัดความอดทนของมนุษย์ผู้มีเลือดรักชาติก็เดินทางมาถึงจุดแตกหัก ชายผู้ที่จะยอมเอาชีวิตเขาแลกเพื่อตั้งปริศนาท้าทายความตาย และปลุกให้นกยักษ์แห่งแคว้นฉู่ก้างปีกบินกำลังจะก้าวเท้าเข้าสู่ท้องพระโรงในไม่ช้านี้แล้วครับ นี่คือจุดเริ่มต้นของการพลิกกระดานอำนาจที่ลุ่มลึกและบ้าคลั่งที่สุดในมหากาพย์เลียดกก เตรียมตัวของท่านให้พร้อม เพราะในพาร์ทต่อไปเราจะพาท่านไปฟังบทสนทนาประวัติศาสตร์ที่จะสั่นสะเทือนไปทั้งแผ่นดินมังกร ท่านผู้ฟังครับ การเวลา3 ปีสำหรับมนุษย์ทั่วไปอาจเป็นเพียงช่วงเวลาสั้นๆที่พัดผ่านไปอย่างรวดเร็วราวกับสายลม แต่สำหรับแผ่นดินแคว้นฉู่ภายใต้การปกครองของกษัตริย์ที่แซงคำตัวเป็นคนเสเพลอย่างฉูจวงกง เวลานี้มันเปรียบเสมือนห้วงนรกอเวจีที่ยาวนานนับศตวรรษ ลองจินตนาการถึงองค์กรขนาดใหญ่ที่ไร้ซึ่งหัวเรือขับเคลื่อนดูสิครับ เมื่อ CEO ทิ้งงานปล่อยปละละเลยหน้าที่และมอบอำนาจทั้งหมดให้กับกลุ่มผู้บริหารที่ทุจริตคอร์รัปชันสภาพขององค์กรนั้นย่อมไม่ต่างอะไรกับซากศพที่รอวันให้แร้งกาลงมารุมถึง แคว้นฉู่ในยามนั้นก็ตกอยู่ในสภาพที่ไม่ต่างกันเลยแม้แต่น้อย3 ปีเต็มที่เมฆหมอกแห่งความสิ้นหวังปกคลุมไปทั่วทั้งแผ่นดินราษฎรต้องทนทุกข์ทรมานจากการขูดรีดภาษีอย่างหนักหน่วงของพวกขุนนางกังฉินกฎหมายที่เคยศักดิ์สิทธิ์ถูกนำมาใช้เป็นเครื่องมือกลั่นแกล้งคนดีกองทัพที่เคยเกรียงไกรและดุดันดั่งพญามังกรกลับถูกตัดงบประมาณและปล่อยให้อดอยากแห้งเหี่ยวเพียงเพราะเงินทองในท้องพระคลังถูกสูบเอาไปปรนเปรอความสุขส่วนตัวของตระกูลขุนนางใหญ่ที่ชื่อว่ารั่วอาวและที่เลวร้ายที่สุดคือบรรยากาศแห่งความหวาดกลัวที่แผ่ซ่านไปทั่วราชสำนักกฎหมายเหล็กของฉูจวงกงที่ประกาศกล้าวว่าผู้ใดบังอาจทัดทานหรือพูดเรื่องราชการแผ่นดินจะต้องถูกประหารชีวิตสถานเดียว
ได้กลายเป็นดาบอายสิทธิ์ที่ปิดปากขุนนางตงฉินทุกคนจนสนิทเลือดของขุนนางผู้ภักดีหลายคนที่พยายามจะฝ่าฝืนกฎข้อนี้ได้สาดกระเซ็นย้อมลานหน้าท้องพระโรงจนกลายเป็นสีแดงคล้ำเพื่อเป็นเครื่องเตือนใจว่ากษัตริย์องค์นี้เอาจริงและพระองค์ทรงโหดเหี้ยมเกินกว่าที่ใครจะกล้าลองดีบรรดาขุนนางเฒ่าผู้ซื่อสัตย์ที่เคยร่วมรบเคียงบ่าเคียงไหล่กับอดีตกษัตริย์ต่างพากันถอนหายใจด้วยความรันทดพวกเขามองหน้ากันด้วยแววตาที่ว่างเปล่าในใจลึกๆทุกคนต่างคิดตรงกันว่าแคว้นฉู่ที่ยิ่งใหญ่จบสิ้นแล้วพญามังกรแดนใต้ได้สิ้นลมหายใจลงแล้วอย่างเป็นทางการแต่ท่านผู้ฟังครับในหน้าประวัติศาสตร์อันยาวนานของมนุษยชาติท่ามกลางความมืดมิดที่ดำดิ่งที่สุดมักจะมีดวงดาวดวงหนึ่งที่กล้าเปล่งประกายขึ้นมาท้าทายความตายเสมอและดวงดาวแห่งความกล้าหาญของแคว้นฉู่ในยุคนั้นมีนามว่าอู่จุ้ยอู่จุ้ยเป็นขุนนางชั้นผู้ใหญ่ที่มีตำแหน่งระดับสูงในราชสำนักเขาเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถเป็นที่เคารพรักของราษฎรและที่สำคัญที่สุดเขาคือขุนนางที่มีเลือดรักชาติไหลเวียนอยู่อย่างเต็มเปี่ยมตลอด3 ปีที่ผ่านมาอู่จุ้ยต้องทนกลืนความเจ็บปวดลงไปในอกซ้ำแล้วซ้ำเล่าเขาทนเห็นความเน่าเฟะของพวกตระกูลรั่วอาวทนเห็นความยากลำบากของราษฎรและต้องทนฝืนยิ้มให้กับกษัตริย์ที่เอาแต่กอดนางรำและดื่มสุราอย่างเมามายแต่แล้วในค่ำคืนหนึ่งเมื่ออู่จุ้ยกลับมาถึงจวนที่พักเขาได้รับรายงานลับจากชายแดนว่าแว่นแคว้นรอบข้างกำลังซ่องสุมกำลังพลและเตรียมตัวจะยกทัพมาบุกโจมตีแคว้นฉู่เพราะพวกเขามองเห็นแล้วว่าแคว้นฉู่ในเวลานี้อ่อนแอเกินกว่าจะปกป้องตนเองได้ข่าวกรองชิ้นนี้เปรียบเสมือนฟางเส้นสุดท้ายที่ตกลงบนหลังอูฐอู่จุ้ยตระหนักได้ทันทีว่าหากปล่อยให้สถานการณ์ดำเนินต่อไปเช่นนี้แคว้นฉู่จะต้องถูกกองทัพศัตรูเหยียบย่ำจนราบเป็นหน้ากลองและประชาชนนับล้านจะต้องตกเป็นทาสของแคว้นอื่นในคืนนั้นอู่จุ้ยไม่ได้หลับตานอนเลยแม้แต่วินาทีเดียวเขานั่งอยู่กลางห้องหนังสือท่ามกลางแสงเทียนที่ริบหรี่จ้องมองไปยังป้ายวิญญาณของบรรพบุรุษด้วยดวงตาที่แดงก่ำการตัดสินใจครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตกำลังก่อตัวขึ้นในห้วงความคิดของเขาอู่จุ้ยรู้ดีว่าหากเขาก้าวเท้าออกไปทัดทานกษัตริย์ในวันพรุ่งนี้สิ่งที่รอเขาอยู่ตรงหน้าไม่ใช่รางวัลไม่ใช่คำชมเชยแต่มันคือคมดาบของเพชฌฆาตที่พร้อมจะบั่นคอเขาให้หลุดจากบ่าตามกฎหมายเหล็กที่ประกาศไว้เขาจะต้องทิ้งภรรยาและลูกหลานไว้เบื้องหลังจะต้องนำพาความตายมาสู่ตนเองอย่างไม่อาจหลีกเลี่ยงได้แต่เมื่อเขาชั่งน้ำหนักระหว่างชีวิตอันไร้ค่าของตนเองกับความอยู่รอดของแผ่นดินเกิดอู่จุ้ยก็กำหมัดแน่นน้ำตาของลูกผู้ชายไหลรินลงมาอาบสองแก้มเขาหยิบผู้กันขึ้นมาเขียนพินัยกรรมสั่งเสียครอบครัวอย่างเงียบเชียบสั่งสอนบุตรหลานให้จงรักภักดีต่อแผ่นดินและลุกขึ้นไปผัดเปลี่ยนเสื้อผ้าสวมใส่ชุดขุนนางเต็มยศที่สะอาดสะอ้านที่สุดราวกับกำลังเตรียมตัวเพื่อเดินเข้าสู่ลานประหารของตนเองเพราะอู่จุ้ยได้ตัดสินใจอย่างเด็ดขาดแล้วว่ายอมตายเพื่อชาติดีกว่ามีชีวิตอยู่เป็นขี้ข้าของความขี้ขลาดรุ่งอรุณของวันใหม่มาเยือนแสงอาทิตย์สาดส่องลงมายังพระราชวังหลวงของแคว้นฉู่บรรยากาศภายในวังยังคงคละคลุ้งไปด้วยกลิ่นสุราและเสียงดนตรีที่บรรเลงอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยฉูจวงกงยังคงประทับอยู่บนบัลลังก์ในตำหนักชั้นในรายล้อมไปด้วยสตรีโฉมงามที่กำลังปรนนิบัติพัดหวีรอยยิ้มเมามายยังคงประดับอยู่บนใบหน้าของกษัตริย์หนุ่มราวกับโลกภายนอกไม่มีความหมายใดๆต่อพระองค์เลยอู่จุ้ยเดินก้าวเท้าเข้ามาในพระราชวังด้วยท่วงท่าที่สง่าผ่าเผยใบหน้าของเขาเรียบเฉยปราศจากความหวาดกลัวใดๆสายตาของขุนนางน้อยใหญ่ต่างจับจ้องมาที่เขาด้วยความประหลาดใจหลายคนแอบกระซิบกระซาบและสายหน้าเพราะพวกเขารู้ดีว่าการแต่งกายเต็มยศและสีหน้าที่มุ่งมั่นของอู่จุ้ยในวันนี้หมายถึงการเดินเข้าไปหาความตายเมื่ออู่จุ้ยเดินมาถึงหน้าประตูลานจัดงานเลี้ยงทหารองครักษ์รักษาพระองค์2 คนได้ยกง้าวขึ้นไขว้กันเพื่อขวางทางพ
พร้อมกับตวาดเสียงกล้าวว่า หยุดอยู่ตรงนั้น ใต้เท้าอูจุ้ยท่านก็รู้กฎหมายเหล็กของมหาราชดีมิใช่หรือ ผู้ใดบังอาจขัดจังหวะความสำราญจะต้องรับโทษประหารสถานเดียว ถอยกลับไปเสียเถิด อย่าเอาชีวิตมาทิ้งที่นี่เลย แต่อูจุ้ยกลับไม่สนใจคำเตือนนั้น เขาเอื้อมมือไปจับคมง้าวของทหารองครักษ์แล้วดันออกเบาๆ พร้อมกับกล่าวด้วยน้ำเสียงที่ดังกังวานว่า หลีกทางให้ข้า ชีวิตของข้านั้นเป็นของแผ่นดิน หากวันนี้ข้าไม่ได้เข้าเฝ้ามหาราช แคว้นชูต่างหากที่จะต้องพบกับความตาย ความเด็ดเดี่ยวและบารมีของอูจุ้ยทำให้ทหารองครักษ์ถึงกับชะงักและเผลอถอยทางให้ อูจุ้ยก้าวเท้าเข้าไปในตำหนักชั้นในทันที เสียงฝีเท้าที่หนักแน่นของอูจุ้ยดังก้องไปทั่วท้องพระโรง เสียงดนตรีที่เคยบรรเลงอย่างสนุกสนานค่อยๆเบาลงและหยุดชะงักไปในที่สุด เหล่านางรำพากันแตกตื่นหลีกทาง บรรยากาศรอบข้างเงียบสงัดลงอย่างฉับพลัน ราวกับมีมนต์สะกด ชูจวงกงที่กำลังหลับตาพริ้มเสพสุขกับจอกสุรา ค่อยๆลืมตาขึ้นมามองผู้บุกรุก พระองค์หรี่ตาลงเล็กน้อยแซงทำหน้าตาหงุดหงิดราวกับคนเมาที่ถูกขัดใจ ก่อนจะกระแทกจอกสุราลงบนโต๊ะเสียงดังลั่น อูจุ้ยเจ้าบังอาจนัก ชูจวงกงตวาดเสียงดังก้องกังวาน เจ้าไม่รู้กฎหมายเหล็กของข้าหรืออย่างไร หากเจ้าก้าวเข้ามาเพื่อจะอ้าปากพล่ามเรื่องราชการแผ่นดินให้ข้าต้องรำคาญหู ข้าจะสั่งทหารสับคอเจ้าเดี๋ยวนี้ เพชฌฆาต เตรียมตัวรับคำสั่ง เสียงตวาดของกษัตริย์ทำให้ขุนนางกังฉินที่นั่งอยู่รอบๆพากันยิ้มกริ่ม พวกเขารอคอยวินาทีที่จะได้เห็นหัวของอูจุ้ยหลุดจากบ่าอย่างใจจดใจจ่อ ส่วนขุนนางตงฉินต่างพากันหลับตาด้วยความเวทนา แต่อูจุ้ยไม่ได้แสดงอาการสะทกสะท้านเลยแม้แต่น้อย เขาเดินเข้าไปหยุดอยู่เบื้องหน้าบัลลังก์แล้วคุกเข่าลงอย่างสงบนิ่ง ประสานมือคารวะกษัตริย์หนุ่มอย่างเต็มพิธีการ ก่อนจะเอ่ยปากพูดด้วยน้ำเสียงที่ราบเรียบแต่แฝงไปด้วยความลุ่มลึกอย่างประหลาดว่าข้าแต่มหาราช กระหม่อมซาบซึ้งถึงกฎหมายเหล็กของพระองค์เป็นอย่างดี และกระหม่อมไม่ได้บังอาจเข้ามาเพื่อกราบทูลเรื่องราชการแผ่นดิน ให้พระองค์ต้องระคายเคืองเบื้องพระยุคลบาทเลยแม้แต่น้อยพะยะค่ะ ชูจวงกงเลิกคิ้วขึ้นข้างหนึ่งแซงทำหน้าแปลกใจ ถ้าเช่นนั้นเจ้าบุกรุกเข้ามาหาความตายถึงที่นี่ด้วยเหตุอันใด อูจวี่เงยหน้าขึ้นจ้องมองลึกเข้าไปในดวงตาของชูจวงกงและกล่าวด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่นว่า กระหม่อมเพียงแต่มีปริศนาคำทายบทหนึ่งเป็นปริศนาที่กระหม่อมคบคิดมานานนับปีก็หาคำตอบไม่ได้จึงบังอาจนำมาถวายเพื่อขอพึ่งพระสติปัญญาอันล้ำเลิศของมหาราชให้ช่วยไขปริศนานี้ให้กระจ่างแก่ใจกระหม่อมเพียงเท่านั้นพะยะค่ะคำว่าปริศนาคำทายทำเอาทั้งท้องพระโรงถึงกับหุ่นงงไม่มีใครคาดคิดว่าขุนนางผู้เคร่งครึมอย่างอูจุ้ยจะเสี่ยงตายเข้ามาเพื่อเล่นทายปริศนากับกษัตริย์ขี้เมาชูจวงกงชะงักไปชั่วครู่พระองค์แซงทำเป็นหัวเราะร่วนโบกมือไล่นางรำที่เกาะแกะอยู่ออกไปแล้วเอนตัวมาข้างหน้าด้วยท่าทางกึ่งเมากึ่งอยากรู้อยากเห็น ปริศนาคำทายอย่างนั้นหรือน่าสนใจดีนี่ข้ากำลังเบื่อหน่ายอยู่พอดีว่ามาสิอูจุ้ยปริศนาของเจ้ามันคืออะไรหากมันไม่สนุกสมใจข้าหัวของเจ้าก็ยังต้องหลุดจากบ่าอยู่ดีและวินาทีนั้นเองครับท่านผู้ฟังวินาทีที่ประวัติศาสตร์ของแคว้นฉู่และแผ่นดินมังกรกำลังจะถูกพลิกโฉมหน้าไปตลอดกาลอูจุ้ยยืดอกขึ้นสูงสูดลมหายใจเข้าลึกสุดปอดเขาไม่ได้จ้องมองกษัตริย์ด้วยสายตาของขุนนางที่หวาดกลัวอีกต่อไปแต่เขาจ้องมองด้วยสายตาของผู้ที่พร้อมจะสละชีพเพื่อปลุกวิญญาณของพญามังกรอูจุ้ยเปล่งเสียงกล่าวปริศนาออกมาอย่างช้าๆชัดๆทีละถ้อยทีละคำข้าแต่มหาราชณดินแดนทางตอนใต้ของเรามีเนินเขาแห่งหนึ่งตั้งตระหง่านอยู่และบนเนินเขาลูกนั้นเองได้มีปักษาขนาดยักษ์ตัวหนึ่งบินมาเกาะพักพิงอยู่อูจุ้ยเว้นจังหวะเล็กน้อยสายตายังคงจับจ้องไปที่กษัตริย์อย่างไม่ลดละปักษาตัวนี้มีเรือนร่างที่ใหญ่โตมโหฬารมีขนที่สีสันงดงามตระการตายิ่งกว่านกใดในล่าส่งพลังและสง่างามจนสรรพสัตว์ต้องยำเกรงแต่ทว่า
เสียงของอูจวี่เริ่มดุดันและทรงพลังขึ้นเรื่อยๆจนสะท้อนกล้องไปทั่วท้องพระโรงแต่ทว่าการเวลาได้ล่วงเลยมาถึง3 ปีเต็ม3 ปีแล้วที่ปักษาขนาดยักษ์ตัวนี้เอาแต่หดหัวซุกซ่อนตัวอยู่ในเงามืด3 ปีแล้วที่มันไม่ยอมขยับปีกบินขึ้นสู่ท้องฟ้าและ3 ปีแล้วที่มันไม่ยอมส่งเสียงร้องออกมาเลยแม้แต่แอะเดียวมหาราชตอบกระหม่อมได้หรือไม่พะยะค่ะว่าปักษาที่เอาแต่หลับไหลอย่างเปล่าประโยชน์ตัวนี้แท้จริงแล้วมันคือนกอะไรกันแน่คำถามสุดท้ายของอูจวี่ดังกึกก้องราวกับฟ้าผ่าลงกลางท้องพระโรงเงียบเงียบสงัดราวกับป่าช้าไม่มีใครกล้าแม้แต่จะผ่อนลมหายใจคุณนางทุกคนในที่นั้นไม่ว่าจะเป็นกังฉินหรือตงฉินล้วนมีสติปัญญาพอที่จะเข้าใจความหมายอันลึกซึ้งที่ซ่อนอยู่ในปริศนาบทนี้ปักษาขนาดยักษ์ทางทิศใต้จะเป็นใครไปไม่ได้เลยนอกจากตัวของฉูจวงกงกษัตริย์แห่งแคว้นฉูการที่มันไม่ยอมบินและไม่ยอมร้องตลอด3 ปีก็คือการด่าทออย่างรุนแรงและเจ็บแสบที่สุดว่าพระองค์ทรงเป็นกษัตริย์ที่ไร้ค่าไร้ประโยชน์เอาแต่หมกมุ่นในกามราคะปล่อยให้บ้านเมืองเน่าเฟะและกำลังรอวันที่จะพินาศย่อยยับนี่ไม่ใช่การทายปริศนาแต่มันคือการชี้หน้าด่ากษัตริย์กลางท้องพระโรงโทษทันของการกระทำเช่นนี้ไม่ใช่แค่การตัดหัวอูจวี่เพียงคนเดียวแต่มันรุนแรงถึงขั้นประหาร7 ชั่วโคตรพวกขุนนางตระกูลรั่วอาวพากันหน้าซีดเผือดสลับกับแววตาที่เย้ยหยันพวกเขามองว่าอูจวี่สติแตกไปแล้วและความตายกำลังจะมาเยือนในอีกไม่กี่วินาทีข้างหน้าทหารองครักษ์ชักกระบี่ออกจากฝักรอรับคำสั่งประหารแต่ทว่าสิ่งที่เกิดขึ้นต่อจากนั้นกลับกลายเป็นวินาทีที่ทำให้คนทั้งแผ่นดินต้องขนลุกสู้ฉูจวงกงที่นั่งนิ่งอยู่บนบัลลังก์พระองค์ไม่ได้ระเบิดอารมณ์โกรธเกรี้ยวไม่ได้ตะโกนสั่งประหารชีวิตอูจวี่อย่างที่ทุกคนคาดคิดตรงกันข้ามพระองค์ค่อยๆก้มหน้าลงเส้นผมที่ปรกหน้าปกปิดดวงตาของพระองค์ไว้ท้องพระโรงตกอยู่ในความเงียบที่กดดันจนแทบจะขาดใจและแล้วมือของกษัตริย์หนุ่มที่เคยกอบกุมจอกสุราอย่างสั่นเทาก็ค่อยๆวางมันลงบนโต๊ะอย่างหนักแน่นและมั่นคงพระองค์ใช้มืออีกข้างผลักสายนางรำที่เกาะแกะอยู่รอบกายให้ออกไปพ้นทางร่างกายที่เคยเอียงราวกับคนเมาไร้สติค่อยๆยืดหยักตั้งตรงขึ้นอย่างช้าๆช้าๆวินาทีที่ฉูจวงกงเงยหน้าขึ้นมาสบตากับอูจี้โลกทั้งใบก็หยุดหมุนรอยยิ้มโง่เขลาและใบหน้าที่แดงก่ำของคนเมาแต่อันตรธานหายวับไปจนหมดสิ้นสิ่งที่ปรากฏอยู่เบื้องหน้าขุนนางนับร้อยคือดวงตาที่เยือกเย็นคมกริบและเปี่ยมไปด้วยรังสีอำมหิตดุจพญาเหยี่ยวที่จ้องมองเหยื่อจากยอดเขารัศมีแห่งความเป็นผู้นำรัศมีแห่งความเป็นนักรบเดนตายที่ถูกซ่อนเร้นมานานถึง3 ปีเต็มได้ระเบิดพวยพุ่งออกมาจากร่างของกษัตริย์หนุ่มผู้นี้จนบรรยากาศในท้องพระโรงหนักอึ้งราวกับถูกทับด้วยภูเขาทั้งลูกฉูจวงกงไม่ได้มองอูจี้ด้วยความโกรธแค้นแต่พระองค์มองด้วยความชื่นชมและยอมรับอย่างหาที่สุดไม่ได้เพราะการปรากฏตัวของอูจี้ในวันนี้และความกล้าหาญที่ยอมเอาชีวิตเข้าแลกเพื่อด่าทอพระองค์มันคือบทสรุปของการทำ Corporate Audit หรือการทดสอบองค์กรที่ยาวนานถึง3 ปีฉูจวงกงได้พบเจอเพชรแท้ท่ามกลางกองขยะเน่าเหม็นแล้วกษัตริย์หนุ่มแห่งแคว้นฉูลุกขึ้นยืนตระหง่านเสื้อคลุมมังกรสะบัดพลิ้วพระองค์สูดลมหายใจลึกแล้วเปล่งน้ำเสียงที่ทรงพลังกึกก้องและหนักแน่นราวกับเสียงกลองศึกที่ตีรัวก่อนการออกรบพระองค์ตอบกลับปริศนาของอูจี้ด้วยประโยคประวัติศาสตร์สั้นๆแต่ทว่ามันกลายเป็นอมตวาจาที่สั่นสะเทือนไปทั่วทั้งแผ่นดินมังกรอูจี้เอ๋ยปริศนาของเจ้าช่างล้ำลึกนักแต่จงฟังคำตอบของข้าให้ดีฉูจวงกงกวาดสายตาอันคมกริบมองผ่านใบหน้าที่ซีดเผือดของพวกขุนนางกังฉินทีละคนก่อนจะตวาดลั่นด้วยพลังอำนาจแห่งกษัตริย์ผู้พร้อมจะกลืนกินโลกทั้งใบปักษาตัวที่เจ้าว่ามานั้น
แม้มันจะเกาะนิ่งไม่ขยับปีกมานานถึง3 ปี แต่นั่นไม่ใช่เพราะมันไร้เรี่ยวแรง3 ปีไม่กางปีกบินก็แล้วไปแต่หากมันตัดสินใจกางปีกบินเมื่อใดมันจะทะยานพุ่งทะลวงขึ้นไปเสียดฟ้าเหนือหมู่เมฆ3 ปีไม่ส่งเสียงร้องก็แล้วไปแต่หากมันอ้าปากส่งเสียงร้องออกมาเมื่อใดเสียงของมันจะกึกก้องสะเทือนเลื่อนลั่นไปทั่วทั้งปฐพีตูมคำตอบของฉูจวงกงเปรียบเสมือนระเบิดปรมาณูที่ถูกทิ้งลงกลางท้องทะโรงประโยคที่ว่า3 ปีไม่บินบินจะทะยานเสียดฟ้า3 ปีไม่ร้องร้องจะสะเทือนโลกได้กระแทกเข้าไปในโสตประสาทของคุณนางทุกคนจนหูอื้อตาลายมันไม่ใช่แค่การแก้ปริศนาแต่มันคือคำประกาศสงครามยังเป็นทางการมันคือการสลัดคราบคุณโม่เขลาทิ้งไปและเปิดเผยความจริงอันน่าสยดสยองให้คนทั้งแผ่นดินได้รับรู้ว่าตลอด3 ปีที่ผ่านมากษัตริย์องค์นี้ไม่ได้หลับไหลไม่ได้เมามายแต่พระองค์ทรงกำลังถอยหลังเพื่อกะระยะกระโดดให้ไกลที่สุดพระองค์ทรงแกล้งทำเป็นเหยื่อเพื่อล่อให้พวกกังฉินและคนทรยศเผยตัวออกมาจนหมดจดวินาทีนั้นเองบรรดาขุนนางตระกูลรั่วอ๋าวและพวกกังฉินที่เคยวางอำนาจข่มเหงผู้อื่นต่างพากันเข่าอ่อนร่างกายสั่นสะท้านไปด้วยความหวาดกลัวสุดขีดพวกเขาเพิ่งตระหนักได้ว่าตลอด3 ปีที่พวกเขาคิดว่าตนเองฉลาดและควบคุมกษัตริย์ไว้ในกำมือแท้จริงแล้วพวกเขาต่างหากที่เป็นเพียงหนูทดลองที่วิ่งวนอยู่ในเขาวงกฏแห่งความตายที่ฉูจวงกงสร้างขึ้นมากับมือเหงื่อเย็นๆไหลท่วมแผ่นหลังเพราะพวกเขารู้ดีว่านกยักษ์ตัวนี้ได้กางปีกบินแล้วและเป้าหมายแรกของการทะยานฟ้าก็คือการกวาดล้างพวกเขาทุกคนให้สิ้นซากในขณะเดียวกันอูจี้คุณนางผู้กล้าที่เตรียมใจมาตายกลับเบิกตากว้างด้วยความตกตะลึงก่อนที่ความหวาดกลัวจะแปรเปลี่ยนเป็นความปิติยินดีอย่างล้นพ้นน้ำตาแห่งความตื้นตันไหลรินลงมาอาบใบหน้าเขาโขกศีรษะลงกับพื้นหินอ่อนอย่างแรงด้วยความจงรักภักดีสูงสุดเพราะเขารู้แล้วว่าชีวิตที่เขายอมเสี่ยงในวันนี้ไม่สูญเปล่าอีกต่อไปพญามังกรแห่งแดนใต้ได้ตื่นขึ้นแล้วและแคว้นฉู่กำลังจะก้าวเข้าสู่ยุคสมัยที่รุ่งโรจน์ที่สุดเท่าที่ประวัติศาสตร์เคยมีมาฉูจวงกงมองอูจี้ที่หมอบกราบอยู่แทบเท้าด้วยสายตาที่อ่อนโยนลงเล็กน้อยก่อนจะสะบัดชายเสื้อคลุมแล้วกล่าวทิ้งท้ายด้วยน้ำเสียงที่เด็ดขาดว่าเจ้าทำหน้าที่ของเจ้าได้ดีมากอูจี้ถอยออกไปเถอะปริศนาของเจ้าข้าเข้าใจแจ่มแจ้งแล้วตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปข้าจะแสดงให้เจ้าเห็นเองว่าการทะยานเสียดฟ้าของปักษาตัวนี้มันมีหน้าตาเป็นอย่างไรท่านผู้ฟังครับนี่คือฉากไคลแม็กซ์ที่ทรงพลังและงดงามที่สุดของการใช้จิตวิทยาในการบริหารงานในโลกของการต่อสู้บางครั้งการกระโจนเข้าใส่ปัญหาด้วยความบุ่มบ่ามอาจนำมาซึ่งความพ่ายแพ้แต่การอดทนอดกลั้นยอมลดอีโก้ของตนเองลงและซุ่มสังเกตการอย่างเยือกเย็นคือวิถีของสุดยอดผู้นำที่จะพลิกกระดานอำนาจได้อย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดแต่วินาทีแห่งการเผยตัวตนของฉูจวงกงเป็นเพียงแค่ปฐมบทของการนองเลือดเท่านั้นครับเพราะเมื่อพญามังกรตื่นขึ้นงานแรกที่พระองค์จะต้องทำคือการชำระล้างราชสำนักให้สะอาดหมดจดการกวาดล้างขุนนางกังฉินหลายร้อยชีวิตภายในวันเดียวและการปฏิรูปแคว้นฉู่ให้กลายเป็นเครื่องจักรสงครามที่พร้อมจะกลืนกินฮ่องเต้ราชวงศ์โจวจะดุเดือดและอำมหิตขนาดไหนเราไปติดตามความบ้าคลั่งของการกางปีกทะยานฟ้าในพาร์ทที่ 4 กันต่อเลยครับท่านผู้ฟังครับรุ่งอรุณของวันใหม่หลังจากการประกาศปริศนานกยักษ์3 ปีไม่บินบรรยากาศเหนือท้องฟ้าเมืองหลวงของแคว้นฉู่ดูอึมครึมและหนักอึ้งอย่างประหลาดเมฆดำทะมึนลอยต่ำบดบังแสงอาทิตย์
ราวกับสวรรค์กำลังรับรู้ว่าวันนี้แผ่นดินแดนใต้จะต้องถูกฉโลมไปด้วยเลือดของผู้กระทำผิดสำหรับราษฎรทั่วไปนี่อาจเป็นเพียงเช้าวันใหม่ที่แสนธรรมดาแต่สำหรับบรรดาขุนนางน้อยใหญ่ในราชสำนักนี่คือเช้าที่หนาวเหน็บที่สุดในชีวิตของพวกเขาเมื่อเสียงระฆังเรียกประชุมขุนนางดังกังวานขึ้นมันไม่ได้ดังมาจากตำหนักจัดงานเลี้ยงที่คุ้นเคยแต่มันดังมาจากท้องพระโรงใหญ่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์สูงสุดในการว่าราชการแผ่นดินซึ่งถูกปิดตายและถูกทิ้งร้างฝุ่นเกาะมานานถึง3 ปีเต็มเหล่าขุนนางตระกูลรั่วอ่าวและพวกกังฉินที่เคยวางอำนาจบาดใหญ่ต่างพากันก้าวเท้าเดินเข้าสู่ท้องพระโรงด้วยความรู้สึกที่สับสนและหวาดระแวงสุดขีดพวกเขาพยายามปลอบใจตัวเองว่ากษัตริย์เด็กคนนั้นคงแค่มีอาการเมาค้างและอยากจะเล่นสนุกเปลี่ยนบรรยากาศทว่าลึกๆในใจของพวกเขารังสีอำมหิตที่แผ่ซ่านออกมาจากดวงตาของฉูจวงกงเมื่อคืนนี้ยังคงตามหลอกหลอนจนทำให้แผ่นหลังของพวกเขาเปียกชุ่มไปด้วยเหงื่อเย็นเยียบเมื่อประตูไม้บานยักษ์ของท้องพระโรงถูกเปิดออกภาพที่ปรากฏอยู่เบื้องหน้าทำให้ลมหายใจของขุนนางทุกคนต้องสะดุดบนบัลลังก์มังกรที่ตั้งตระหง่านอยู่บนยกพื้นสูงไม่มีกษัตริย์ขี้เมาที่สวมเสื้อผ้าหลุดลุ่ยไม่มีนางรำคอยรินสุราและไม่มีเสียงดนตรีอันเหลวแหลกอีกต่อไปมีเพียงบุรุษหนุ่มในชุดเกราะนักรบเต็มยศสีดำทะมึนสวมหมวกเกราะประดับขนนกนั่งตัวตรงตระหง่านดุจภูผาเหล็กกล้ามือขวาของพระองค์กุมด้ามกระบี่อัยสิทธิ์ที่วางพาดอยู่บนตักดวงตาที่เคยแกล้งทำเป็นหรี่ปรือบัดนี้เบิกกว้างและสายประกายคมกริบกวาดมองขุนนางทุกคนที่ก้าวเท้าเข้ามาราวกับพญามัจจุราชที่กำลังนับจำนวนวิญญาณคนบาปรอบท้องพระโรงเต็มไปด้วยทหารองครักษ์รักษาพระองค์นับร้อยนายที่สวมเกราะหนักถือง้าวและหน้าไม้เตรียมพร้อมรบในสภาวะขั้นสูงสุดบรรยากาศตึงเครียดจนแทบจะใช้มีดกรีดอากาศได้เมื่อขุนนางทุกคนเดินเข้ามาประจำตำแหน่งครบถ้วนฉูจวงกงไม่ได้กล่าวคำทักทายไม่ได้รอให้ใครถวายพระพรพระองค์เพียงแค่ยกมือซ้ายขึ้นช้าๆปังเสียงประตูท้องพระโรงบานยักษ์ถูกทหารยามผลักปิดเข้าหากันอย่างแรงและถูกลงดานด้วยท่อนไม้ขนาดใหญ่ปิดตายทางออกทั้งหมดท้องพระโรงที่กว้างใหญ่บัดนี้ได้กลายเป็นกรงขังมรณะที่ไร้ทางหนีพวกขุนนางกังฉินเริ่มตาเหลือกหลานบางคนถึงกับเข่าอ่อนสุดลงไปกองกับพื้นเสียงกระซิบกระซาบด้วยความตื่นตระหนกดังระงมไปทั่วแต่แล้วเสียงกระแทกฝักกระบี่ลงบนพื้นหินอ่อนของฉูจวงกงก็ดังสนั่นขึ้นหุบปากของพวกเจ้าเสียเสียงตวาดของกษัตริย์หนุ่มดังก้องกังวานทรงพลังจนทำให้โคมไฟในท้องพระโรงถึงกับสั่นไหว3 ปีเต็มที่ข้ายอมทนดูพวกเจ้ากัดกินแผ่นดินนี้ราวกับฝูงหนูโสโครกพวกเจ้าคิดจริงๆหรือว่าข้าคือหุ่นเชิดโง่เขลาที่พวกเจ้าจะชักใยและเหยียบย่ำได้ตามใจชอบพวกเจ้าคิดว่าการที่ข้าหลับตาหมายความว่าข้ามองไม่เห็นความชั่วช้าของพวกเจ้าอย่างนั้นหรือฉูจวงกงลุกขึ้นยืนตระหง่านพระองค์หยิบม้วนไม้ไผ่ปึกใหญ่ที่วางอยู่ข้างบัลลังก์ขึ้นมาม้วนไม้ไผ่เหล่านี้ไม่ใช่ตำราเรียนแต่มันคือบัญชีดำหรือสมุดพกมรณะที่พระองค์ใช้เวลาตลอด3 ปีในการรวบรวมหลักฐานการทุจริตเครือข่ายการรับสินบนและรายชื่อของคนทรยศทุกคนในราชสำนักอย่างละเอียดถี่ยิบพวกเจ้าจงฟังให้ดีการที่นกยักษ์ตัวนี้แกล้งทำเป็นหลับไหลไม่ใช่เพราะมันไร้เรี่ยวแรงแต่มันกำลังรอให้พวกแมลงวันและหนูสกปรกเผยตัวตนออกมาจากซอกหลืบจนหมดจดต่างหากและวันนี้ถึงเวลาที่ข้าจะทำความสะอาดบ้านของข้าเสียทีฉูจวงกงคลี่ม้วนไม้ไผ่ออกแล้วเริ่มอ่านรายชื่อและข้อหาด้วยน้ำเสียงที่เย็นชาและเหี้ยมเกรียมที่สุดเสนาบดีคลังยักยอกเสบียงกองทัพไปขายให้พ่อค้าเถื่อนปล่อยให้ทหารชายแดนต้องอดอยากโทษตายแม่ทัพฝ่ายซ้ายรับสินบนจากชนเผ่ากบฏแอบขายอาวุธยุทโธปกรณ์ของหลวงโทษตายเจ้าเมืองมณฑลตะวันออกรีดไถภาษีราษฎรจนชาวบ้านต้องผูกคอตายข่มขืนบุตรีของชาวนาโทษตายทุกครั้งที่ฉูจวงกงขานชื่อทหารองครักษ์รูปร่างกำย
จะพุ่งตัวเข้าไปกระชากร่างของขุนนางผู้นั้นออกมาจากแถวลากคอมากระแทกเข่าลงกับพื้นกลางท้องพระโรงเสียงร้องไห้คร่ำครวญเสียงอ้อนวอนขอชีวิตและเสียงสะบดด่าทอดังระงมผสมปนเปกันไปหมดบรรดาผู้นำตระกูลรั่วอ่าวที่เคยวางอำนาจบาดใหญ่บัดนี้หน้าซีดเผือดราวกับกระดาษเมื่อเห็นเครือข่ายลูกน้องของตนเองถูกกระชากตัวออกไปทีละคนทีละคนพวกเขาพยายามจะอ้าปากประท้วงอ้างถึงความดีความชอบของบรรพบุรุษอ้างถึงกฎหมายคุ้มครองขุนนางชั้นผู้ใหญ่แต่ฉูจวงกงไม่เปิดโอกาสให้พวกกังฉินได้ใช้ลิ้นพลิกพลิ้วอีกต่อไปพระองค์ชักกระบี่อาญาสิทธิ์ออกจากฝักคมกระบี่สะท้อนแสงเย็นเยือกก่อนจะชี้ปลายกระบี่ไปยังกลุ่มนักโทษที่คุกเข่าอยู่กลางท้องพระโรงแล้วเปล่งเสียงสั่งประหารที่เด็ดขาดที่สุดลากคอพวกมันออกไปลานกว้างหน้าพระราชวังตัดหัวพวกมันทุกคนอย่าให้เหลือรอดแม้แต่คนเดียวริบทรัพย์สินทั้งหมดเข้าพระคลังหลวงและกวาดล้างครอบครัวของพวกมันให้สิ้นซากเพื่อเป็นเยี่ยงอย่างให้คนทั้งแผ่นดินได้เห็นว่าผู้ใดบังอาจทรยศต่อแคว้นฉูจุดจบของมันจะต้องสยดสยองเพียงใดท่านผู้ฟังครับวินาทีนั้นประตูท้องพระโรงถูกเปิดออกอีกครั้งไม่ใช่เพื่ออิสรภาพแต่เพื่อเป็นเส้นทางสู่ปรโลกขุนนางระดับสูงและขุนนางน้อยใหญ่ที่ทุจริตคอร์รัปชันกว่า300ชีวิตถูกทหารองครักษ์ลากตัวออกไปสังหารหมู่ที่ลานหน้าพระราชวังเสียงเพชฌฆาตเงื้อดาบฟันคอเสียงเลือดที่พุ่งกระฉูดและเสียงหัวคนที่กลิ้งหล่นกระแทกพื้นดังต่อเนื่องยาวนานนับชั่วโมงลานหินอ่อนสีขาวของพระราชวังถูกย้อมจนกลายเป็นทะเลเลือดที่ส่งกลิ่นคาวคลุ้งไปทั่วทั้งเมืองหลวงนี่คือการทำ Corporate Audit หรือการตรวจสอบและล้างบางองค์กรที่ดิบเถื่อนและมีประสิทธิภาพที่สุดในประวัติศาสตร์ฉูจวงกงไม่ได้ใช้ศาลยุติธรรมที่เต็มไปด้วยช่องโหว่ไม่ได้ตั้งคณะกรรมการสอบสวนให้ยืดเยื้อเสียเวลาแต่พระองค์ใช้ปัญญาในการรวบรวมหลักฐานอย่างเงียบเชียบและใช้ความอำมหิตในการลงดาบครั้งเดียวเพื่อตัดวงจรมะเร็งร้ายให้ขาดสะบั้นเครือข่ายอำนาจมืดของตระกูลรั่วอ่าวที่ฝังรากลึกมาหลาย10 ปีถูกบดขยี้จนแหลกละเอียดภายในเช้าวันเดียวกลุ่มมาเฟียการเมืองที่เคยผูกขาดอำนาจบัดนี้กลายเป็นเพียงซากศพไร้หัวที่ถูกทิ้งประจานและเมื่อลานประหารเงียบสงบลงท้องพระโรงที่เคยแออัดไปด้วยขุนนางนับร้อยบัดนี้เหลือผู้คนเพียงหยิบมือซึ่งก็คือบรรดาขุนนางตงฉินผู้ซื่อสัตย์ที่เอาชีวิตรอดมาจากยุคทมิฬได้สำเร็จฉูจวงกงเก็บกระบี่เปื้อนเลือดเข้าฝักพระองค์ทอดพระเนตรมองขุนนางตงฉินเหล่านั้นด้วยสายตาที่เปี่ยมไปด้วยความเคารพก่อนจะก้าวลงมาจากบัลลังก์และเดินตรงไปหาอู่จุ้ยชายผู้กล้าหาญที่เอาชีวิตเข้าแลกเพื่อตั้งปริศนานกยักษ์เมื่อคืนนี้กษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่แห่งแดนใต้ค้อมศีรษะลงเล็กน้อยให้กับขุนนางของตนเองอู่จุ้ยหากไม่มีความกล้าหาญของเจ้าแคว้นฉู่คงต้องจมดิ่งลงสู่ความพินาศข้าขอแต่งตั้งให้เจ้าเป็นมหาเสนาบดีฝั่งซ้ายกุมอำนาจบริหารราชการแผ่นดินทั้งหมดและพวกท่านทุกคนที่ยืนอยู่ณที่นี้ผู้ที่ซื่อสัตย์และภักดีต่อชาติข้าขอแต่งตั้งให้พวกท่านก้าวขึ้นมาแทนที่ตำแหน่งที่ว่างลงทั้งหมดฉูจวงกงประกาศระบบการบริหารองค์กรใหม่ทั้งหมดพระองค์ทุบทำลายระบบเส้นสายและสายเลือดทิ้งไปอย่างสิ้นเชิงนับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปแคว้นฉูจะไม่วัดคุณค่าของคนจากชาติกำเนิดไม่สนใจว่าพวกเจ้าจะเป็นลูกหลานตระกูลใหญ่หรือเป็นเพียงชาวนาผู้ยากไร้ข้าจะประเมินผลงานด้วยความสามารถและความภักดีเท่านั้นผู้ใดทำผลงานในสนามรบผู้ใดเสนอแผนพัฒนาเศรษฐกิจที่ได้ผลข้าจะปูนบำเหน็จให้ร่ำรวยล้นฟ้าแต่ผู้ใดขี้ขลาดและทุจริตดาบประหารของข้าก็พร้อมจะสับคอมันได้ทุกเมื่อท่านผู้ฟังครับการกวาดล้างกังฉินเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นของการกางปีกทะยานฟ้าเท่านั้นเมื่อโครงสร้างการบริหารโปร่งใสและเต็มไปด้วยคนเก่งฉูจวงกงก็เดินหน้าปฏิรูปแคว้นฉูให้กลายเป็นเครื่องจักรสงครามที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดในยุคชุนชิวทรัพย์สมบัติมหาศาลที่ยึดมาจากพวกขุนนางกังฉินถูกนำมาอัดฉีดเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจและการทหารทั้งหมดพระองค์สั่งปรับปรุงกองทัพใหม่ทั้งหมดจากเดิมที่ทหารแคว้นฉูรบแบบคนป่าไร้ระเบียบ
ฉูจวงกงได้นำยุทธวิธีและค่ายกลที่ทันสมัยมาใช้ พระองค์ลงไปคลุกคลีฝึกซ้อมกับทหารเลวด้วยพระองค์เอง กินอาหารหม้อเดียวกัน นอนกลางดินกินกลางทรายร่วมกับกองทัพ สร้างขวัญและกำลังใจให้ทหารแคว้นฉู่ฮึกเหิมจนถึงขีดสุด พวกเขามองฉูจวงกงไม่ใช่แค่กษัตริย์ แต่เป็นเทพเจ้าแห่งสงครามที่พวกเขารักและพร้อมจะตายถวายชีวิตให้ การปฏิรูปเศรษฐกิจก็ดุเดือดไม่แพ้กัน ฉูจวงกงสั่งให้ขุดคลองชลประทานขยายพื้นที่เพาะปลูก ส่งเสริมการค้าขายกับแว่นแคว้นอื่น และผลิตอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ทำจากเหล็กกล้าชั้นดี แคว้นฉู่ที่เคยถูกมองว่าเป็นดินแดนล้าหลัง บัดนี้ได้กลายเป็นมหาอำนาจที่มั่งคั่ง และมีกองทัพที่แข็งแกร่งที่สุดในแดนใต้ และเมื่อพญามังกรได้สั่งสมพละกำลังจนเต็มเปี่ยม ก็ถึงเวลาที่มันจะต้องทดสอบเขี้ยวเล็บ เป้าหมายแรกของฉูจวงกงไม่ใช่แคว้นใหญ่ในภาคกลาง แต่คือบรรดาชนเผ่าพื้นเมืองและแว่นแคว้นเล็กๆ รอบชายแดน ที่เคยแข็งข้อและฉวยโอกาสโจมตีแคว้นฉูในยุคที่อ่อนแอ ฉูจวงกงนำทัพด้วยตนเอง กองทัพรถม้าและทหารราบแคว้นฉูบุกทะลวงเข้าบดขยี้ศัตรูด้วยความรวดเร็วและรุนแรง ดุจพายุเฮอริเคน แคว้นเล็กแคว้นน้อยถูกตีแตกพ่ายภายในเวลาไม่กี่เดือน ดินแดนถูกผนวกเข้าเป็นของแคว้นฉูทรัพย์สินและเฉลยศึกถูกส่งกลับมาสร้างความมั่งคั่งให้เมืองหลวงอย่างมหาศาล ความสำเร็จในการปราบปรามแดนใต้ทำให้ชื่อเสียงของฉูจวงกงและกองทัพแคว้นฉูโด่งดังระบือไกลไปทั่วทั้งแผ่นดินมังกร ข่าวกรองถูกส่งไปยังราชสำนักของแคว้นฉี แคว้นจิ้น และราชวงศ์โจว ทุกแคว้นต่างพากันสั่นสะท้านด้วยความหวาดกลัว พวกเขาเพิ่งตระหนักได้ว่า สัตว์ประหลาดที่พวกเขาเคยดูถูกเหยียดหยาม บัดนี้ได้เติบโตจนมีขนาดใหญ่โตเกินกว่าที่ใครจะต้านทานได้อีกต่อไป ท่านผู้ฟังครับ หากเปรียบแคว้นฉูเป็นบริษัทสตาร์ทอัพ นี่คือช่วงเวลาที่พวกเขาได้ทำการ R&D พัฒนาโปรดักต์จนสมบูรณ์แบบ ได้ล้างบางบอร์ดบริหารที่งี่เง่า และได้ยึดครองส่วนแบ่งการตลาดในภูมิภาคของตนเองไว้ได้100%แล้ว แต่วิสัยทัศน์ของฉูจวงกงไม่ได้หยุดอยู่แค่การเป็นเจ้าแห่งแดนใต้ครับ สายตาของพญามังกรที่หิวโหย บัดนี้ได้ตวัดขึ้นไปมองยังทิศเหนือ จ้องมองไปยังที่ราบจงหยวน ดินแดนอันอุดมสมบูรณ์ และเป็นศูนย์กลางของอำนาจที่ปกครองโดยฮ่องเต้ราชวงศ์โจว ฉูจวงกงรู้ดีว่า หากต้องการจะประกาศศักดาให้โลกรับรู้ว่า แคว้นฉูคือเจ้าปฐพีตัวจริง เขาจะต้องท้าทายอำนาจของราชวงศ์โจวโดยตรง เขาจะต้องทำให้พวกผู้ดีภาคกลางที่เคยดูถูกบรรพบุรุษของเขา ต้องคุกเข่าสยบแทบเท้าให้จงได้พญามังกรแดนใต้ได้สยายปีกกว้างจนบดบังแสงอาทิตย์ กองทัพนับแสนนายกำลังจะถูกขับเคลื่อนมุ่งหน้าสู่ภาคกลาง เพื่อสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ที่จะทำให้สวรรค์ยังต้องสั่นสะเทือน การย่าตระทับที่บ้าคลั่งที่สุด และคำถามที่เหี้ยมเกรียมที่สุดที่ฉูจวงกงจะเอ่ยปากถามทูตของฮ่องเต้ มันคือคำถามอะไรที่ทำให้ราชวงศ์โจวต้องเสียหน้าจนแทบแทรกแผ่นดินหนี ความอหังการระดับทำลายล้างนี้กำลังรอท่านอยู่ในพาร์ทที่ 5 ครับ ท่านผู้ฟังครับ เมื่อบ้านได้รับการปัดกวาดจนสะอาดหมดจด เมื่อมะเร็งร้ายที่กัดกินองค์กรถูกตัดทิ้งจนไม่เหลือซาก และเมื่อฟันเฟืองทุกชิ้นของแคว้นฉูถูกหยอดน้ำมันจนทำงานประสานกันอย่างสมบูรณ์แบบที่สุด ก็ถึงเวลาที่พญามังกรแดนใต้จะกางปีกบดบังแสงอาทิตย์ของทั้งแผ่นดิน ความสำเร็จในการปราบปรามกบฏและการขยายอาณาเขตทางตอนใต้ เป็นเพียงแค่อาหารเรียกน้ำย่อยสำหรับ CEO ที่มีความทะเยอทะยานไร้ขีดจำกัดอย่างฉูจวงกงเท่านั้นครับ สายตาของพระองค์ไม่ได้หยุดอยู่แค่การเป็นหัวหน้าเผ่าคนเถื่อนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในแดนใต้ แต่สายตาอันแหลมคมดุจพญาเหยี่ยวคู่นั้นกำลังทอดมองข้ามแม่น้ำแยงซีเกียง ทอดมองข้ามภูเขาสูงชัน มุ่งตรงไปยังที่ราบจงหยวน
ดินแดนภาคกลางอันอุดมสมบูรณ์ซึ่งเป็นศูนย์กลางของอารยธรรมเป็นศูนย์กลางของอำนาจและเป็นที่ตั้งของเมืองหลวงแห่งฮ่องเต้ราชวงศ์โจวชูจวงกงรู้ดีว่าหากพระองค์ต้องการจะล้างแค้นให้กับความอัปยศที่บรรพบุรุษเคยถูกเหยียดหยามหากต้องการจะประกาศให้โลกรับรู้ว่าแคว้นฉู่คือมหาอำนาจเบอร์หนึ่งของแผ่นดินอย่างแท้จริงพระองค์จะต้องทำลายสัญลักษณ์แห่งอำนาจสูงสุดของพวกผู้ดีภาคกลางให้ราบคาบพระองค์จะต้องทำให้ฮ่องเต้ราชวงศ์โจวผู้ซึ่งเปรียบเสมือนโอรสแห่งสวรรค์ต้องสั่นสะท้านด้วยความหวาดกลัวเมื่อได้ยินชื่อของแคว้นฉู่และแล้วในปีที่606ก่อนคริสตกาลการย่าตราทัพที่บ้าคลั่งและอหังการที่สุดในยุคชุนชิวก็เริ่มต้นขึ้นชูจวงกงมีราชองค์การเรียกระดมพลครั้งประวัติศาสตร์กองทัพแคว้นฉู่จำนวนนับแสนนายไม่ใช่กองทัพคนป่าที่ไร้ระเบียบอีกต่อไปแต่พวกเขาคือเครื่องจักรสังหารที่ผ่านการฝึกฝนมาอย่างโชคโชนทหารราบสวมเกราะหนังสัตว์ที่เหนียวแน่นดุจเหล็กกล้าทหารม้าควบพยานด้วยความดุดันรถศึกนับพันคันเรียงรายสุดลูกหูลูกตาธงรบสีแดงฉานที่มีลวดลายของพญามังกรถูกชูขึ้นฟ้าปลิวสวัยบดบังแสงตะวันเมื่อเสียงกลองรบดังกึกก้องแผ่นดินแดนใต้ก็สะเทือนเลื่อนลั่นกองทัพมหึมาเคลื่อนตัวทะลวงขึ้นสู่ทิศเหนือราวกับคลื่นยักษ์สึนามิที่พร้อมจะกวาดล้างทุกสรรพสิ่งให้ราบเป็นหน้ากลองเป้าหมายแรกของการบุกครั้งนี้ชูจวงกงใช้ข้ออ้างในการปราบปรามชนเผ่าหลงซึ่งเป็นชนเผ่าเร่ร่อนที่เคยก่อความวุ่นวายอยู่บริเวณชายแดนแต่ในความเป็นจริงแล้วมันคือการซ้อมรบโชว์แสนยานุภาพอย่างเปิดเผยที่สุดกองทัพฉู่บดขยี้ชนเผ่าหลงจนแตกพ่ายย่อยยับภายในเวลาเพียงไม่กี่วันความแข็งแกร่งของพวกเขาทำให้แว่นแคว้เล็กๆในภาคกลางที่เคยหยิ่งพยองต่างพากันปิดประตูเมืองแน่นหนาไม่มีใครกล้าส่งกองทัพออกมาต่อกรกับพญามังกรตัวนี้เลยแม้แต่แคว้นเดียวและเมื่อชนเผ่าชายแดนถูกกวาดล้างจนหมดสิ้นแทนที่ฉูจวงกงจะสั่งถอยทัพกลับแดนใต้ตามธรรมเนียมพระองค์กลับกระทำการที่ท้าทายสวรรค์อย่างรุนแรงที่สุดพระองค์สั่งให้ทัพหน้าเดินหน้าต่อไปเคลื่อนพลประชิดเข้าสู่เขตปริมณฑลของเมืองลั่วหยางซึ่งเป็นนครหลวงอันศักดิ์สิทธิ์ของฮ่องเต้ราชวงศ์โจวท่านผู้ฟังต้องเข้าใจบริบทในยุคนั้นก่อนนะครับว่าเมืองลั่วหยางคือเขตห่วงห้ามสูงสุดเป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ไม่มีกองทัพของแว่นแคว้นใดมีสิทธิ์ล่วงล้ำเข้ามาได้หากไม่ได้รับราชองค์การจากฮ่องเต้การที่กองทัพฉู่จำนวนนับแสนนายมาตั้งค่ายตั้งกระโจมเรียงรายอยู่หน้าประตูเมืองหลวงมีการซ้อมรบส่งเสียงโห่ร้องดังกึกก้องและจุดไฟคบเพลิงสว่างไสวไปทั่วทั้งหุบเขาในยามค่ำคืนมันไม่ใช่แค่การข่มขู่แต่มันคือการกบฏแผ่นดินอย่างชัดเจนที่สุดภายในพระราชวังเมืองลั่วหยางฮ่องเต้โจวติ้งหวังทรงประทับอยู่บนบัลลังก์ด้วยความหวาดผวาอย่างสุดขีดพระพักตร์ของพระองค์ซีดเซียวขุนนางราชสำนักต่างพากันวิ่งวุ่นด้วยความตื่นตระหนกราวกับหนูที่ติดอยู่ในกรงเมื่อเห็นแมวป่ายักษ์กำลังเดินวนเวียนอยู่หน้าประตูฮ่องเต้ราชวงศ์โจวในเวลานั้นเป็นเพียงแค่สัญลักษณ์ที่ไร้เขี้ยวเล็บกองทัพทหารรักษาพระองค์ก็มีเพียงหยิบมือไม่มีทางต้านทานกองทัพนับแสนของแคว้นฉู่ได้อย่างแน่นอนหากฉูจวงกงสั่งบุกตีเมืองราชวงศ์โจวที่สืบทอดมายาวนานหลายร้อยปีจะต้องถึงกาลอวสานภายในวันเดียวในสถานการณ์ที่น่าสิวหน้าขวานเส้นด้ายแห่งชีวิตของราชวงศ์โจวแขวนที่บนความเมตตาของคนเถื่อนแดนใต้ฮ่องเต้จึงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องส่งทูตออกไปเจรจาเพื่อหยั่งเชิงและร้องขอความปราณีพระองค์ทรงเลือกหวังซุนหม่านขุนนางชั้นผู้ใหญ่ที่มีสติปัญญาเฉียบแหลมและมีวาทศิลป์เป็นเลิศที่สุดในราชสำนักให้เป็นตัวแทนของสวรรค์ออกไปเผชิญหน้ากับพญามังกรเมื่อหวังซุนหม่านเดินทางมาถึงค่ายทหารของแคว้นฉู่ภาพที่เขาเห็นยิ่งทำให้หัวใจของเขาต้องเต้นระรัวกองทัพฉู่มีระเบียบวินัยอย่างน่าขนลุกทหารทุกนาย
แผ่รังสีสังหารออกมาอย่างปิดไม่มิดและเมื่อเขาถูกนำตัวเข้าไปในกระโจมบัญชาการหลักเขาก็ได้พบกับชายผู้ที่ทำให้ทั้งแผ่นดินต้องสั่นสะเทือนฉูจวงกงกษัตริย์แห่งแคว้นฉูนั่งตระหง่านอยู่บนต่างไม้สลักลายมังกรสวมชุดเกราะนักรบที่ยังมีฝุ่นควันและคราบเลือดจากการทำศึกติดอยู่พระองค์ไม่ได้แสดงท่าทีเคารพยำเกรงต่อทูตของฮ่องเต้เลยแม้แต่น้อยไม่มีแม้แต่การลุกขึ้นยืนต้อนรับหรือการประสานมือคารวะตามธรรมเนียมอันดีงามฉูจวงกงเพียงแค่ปลายตามองหวังซุนหม่านด้วยแววตาที่หยิ่งยโสและเต็มไปด้วยการเหยียดหยามหวังซุนหม่านพยายามรวบรวมความกล้าหาญคุกเข่าลงทำความเคารพและกล่าวด้วยน้ำเสียงที่พยายามรักษาสะกดกลั้นความกลัวว่าข้าแต่มหาราชแห่งแคว้นฉูโอรสสวรรค์ทรงทราบว่าพระองค์ทรงตรากตรำทำศึกปราบปรามชนเผ่าหลงด้วยความเหนื่อยยากจึงมีราชองค์การให้ข้าพเจ้านำเสบียงอาหารและสุราเลิศรสมาปูนบำเหน็จเป็นรางวัลแก่กองทัพของพระองค์แต่ยังไม่ทันที่ทูตแห่งสวรรค์จะกล่าวจบประโยคฉูจวงกงก็ยกมือขึ้นห้ามด้วยท่าทีรำคาญใจพระองค์ลุกขึ้นยืนก้าวเดินเข้ามาหาหวังซุนหม่านอย่างช้าๆร่างกายที่สูงใหญ่และรัศมีแห่งความอำมหิตของพระองค์กดทับจนทูตสวรรค์แทบจะหายใจไม่ออกฉูจวงกงเสยะยิ้มที่มุมปากก่อนจะเอ่ยปากถามคำถามสั้นๆประโยคเดียวคำถามที่ไม่ได้ทำร้ายร่างกายแต่มันกรีดลึกเข้าไปทำลายรากฐานแห่งอำนาจของราชวงศ์โจวชนิดที่ไม่มีชิ้นดีท่านราชทูตท่านไม่ต้องมาพูดจาอ้อมค้อมเรื่องสุราอาหารกับข้าหรอกข้ามีเรื่องหนึ่งที่สงสัยมานานและอยากจะให้ท่านช่วยไขข้อข้องใจให้ข้าสักหน่อยฉูจวงกงโน้มตัวลงมาจ้องมองลึกเข้าไปในดวงตาของหวังซุนหม่านแล้วเน้นเสียงทีละคำอย่างน่าสะพรึงกลัวข้าได้ยินมาว่าในราชสำนักเมืองลั่วหยางของพวกท่านมีสุดยอดสมบัติศักดิ์สิทธิ์ที่ตกทอดมาตั้งแต่ยุคปฐมกษัตริย์นั่นคือ9ติ่งหรือกระถางทูปสำริด9ใบข้าอยากจะรู้เหลือเกินว่ากระถางทูป9ใบนั้นมันมีขนาดเล็กใหญ่เพียงใดและมันมีน้ำหนักมากน้อยสักเท่าใดกันแน่เปรี้ยงคำถามนี้ราวกับสายฟ้าที่ฟาดผ่าลงมากลางกระโจมบัญชาการหวังซุนหม่านถึงกับเบิกตากว้างร่างกายสั่นสะท้านไปด้วยความตกตะลึงสุดขีดท่านผู้ฟังครับเพื่อให้ท่านสัมผัสถึงความน่ากลัวของคำถามนี้ท่านต้องรู้จักความหมายของ9ติ่งเสียก่อนในยุคโบราณของจีน9ติ่งหรือกระถางทูปสำริดทั้ง9ใบไม่ใช่แค่ของประดับตกแต่งธรรมดาแต่มันคือสัญลักษณ์แห่งอานัตสวรรค์ตำนานเล่าว่าปฐมกษัตริย์วี่ผู้ยิ่งใหญ่เป็นผู้สั่งให้หลอมกระถางทูปทั้ง9ใบนี้ขึ้นมาเพื่อเป็นตัวแทนของแว่นแคว้นทั้ง9ทิศในใต้ล่าใครก็ตามที่ได้ครอบครอง9ติ่งผู้นั้นคือโอรสสวรรค์ตัวจริงที่ชอบธรรมที่สุดสมบัตินี้ถูกส่งต่อจากราชวงศ์เซี่ยสู่ราชวงศ์ซางและตกทอดมาสู่ราชวงศ์โจวมันคือมงกุฎแห่งจักรพรรดิมันคือเก้าอี้ CEO ของโลกใบนี้การที่ฉูจวงกงซึ่งเป็นเพียงผู้นำแคว้นแดนใต้กล้าเอ่ยปากถามถึงขนาดและน้ำหนักของ9ติ่งมันไม่ได้แปลว่าพระองค์อยากรู้เรื่องตราชั่งแต่มันคือคำขู่กันโชคและคำประกาศสงครามที่โจ่งแจ้งที่สุดความหมายแฝงที่ซ่อนอยู่ในคำถามนี้ก็คือบัลลังก์ของฮ่องเต้ราชวงศ์โจวน่ะข้ามีกำลังทหารมากพอที่จะแบกมันโขมมันและยึดมันกลับไปไว้ที่แคว้นฉูของข้าได้หรือยังนี่คือการหยามเกียรติสวรรค์อย่างรุนแรงที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์ฉูจวงกงกำลังเอาฝ่าเท้าของชนเผ่าที่เคยถูกตราหน้าว่าป่าเถื่อนเหยียบย่ำลงบนใบหน้าของราชวงศ์โจวอย่างย่อยยับไม่มีชิ้นดีหวังซุนหม่านเหงื่อแตกพลักเขารู้ดีว่าหากตอบคำถามนี้ผิดพลาดเพียงคำเดียวกองทัพนับแสนของแคว้นฉูจะบุกทะลวงกำแพงเมืองลั่วหยางและกวาดล้างราชวงศ์โจวให้หายไปจากหน้าประวัติศาสตร์ทันทีในวินาทีความเป็นความตายนั้นสติปัญญาและวาทศิลป์ขั้นเทพของหวังซุนหม่านก็ถูกงัดออกมาใช้อย่างเต็มพิกัดทูตแห่งสวรรค์สูดลมหายใจลึกยืดหลังตั้งตรง
แม้จะหวาดกลัวแต่เขาก็ต้องปกป้องศักดิ์ศรีของฮ่องเต้ให้ถึงที่สุดหวังซุนหม่านประสานมือแล้วตอบกลับด้วยน้ำเสียงที่ก้องกังวานว่าข้าแต่มหาราชการปกครองแผ่นดินให้ร่มเย็นนั้นน้ำหนักที่แท้จริงอยู่ที่คุณธรรมไม่ได้อยู่ที่น้ำหนักของสำริดหรอกพะยะค่ะชูจวงกงชะงักไปเล็กน้อยหวังซุนหม่านจึงรีบใช้จังหวะนี้ร่ายวาทศิลป์แห่งปรัชญาการปกครองออกมาอย่างดุเดือดในอดีตกษัตริย์ราชวงศ์เซี่ยมีคุณธรรมสวรรค์จึงมอบเก้าติ่งให้ครอบครองแต่เมื่อราชวงศ์เซี่ยเสื่อมทรามกลายเป็นทรราชเก้าติ่งก็ตกไปสู่ราชวงศ์ซางและเมื่อราชวงศ์ซางโหดร้ายทารุณสวรรค์ก็ริบอานัตคืนและส่งมอบเก้าติ่งให้แก่ราชวงศ์โจวของพวกเราหวังซุนหม่านจ้องตากับพญามังกรอย่างไม่ลดละแม้ทุกวันนี้อำนาจทางทหารของราชวงศ์โจวอาจเสื่อมถอยลงไปบ้างแต่ทว่าอานัตสวรรค์และคุณธรรมของฮ่องเต้ยังคงอยู่สวรรค์ยังไม่ได้ทอดทิ้งราชวงศ์โจวเมื่อใดที่สวรรค์ยังคงมอบความชอบธรรมให้กระถางทูปนั้นแม้จะใบเล็กแต่มันก็หนักอึ้งจนไม่มีกองทัพใดในล่าสามารถยกมันเคลื่อนย้ายได้แต่หากเมื่อใดที่ผู้ปกครองไร้ซึ่งคุณธรรมกระถางทูปนั้นแม้จะใบใหญ่โตมโหฬารมันก็เบาหวิวราวกับขนนกที่ใครจะหยิบฉวยไปก็ได้และนี่คือประโยคปิดท้ายที่แทงทะลุหัวใจของฉูจวงกงโอรสสวรรค์แห่งราชวงศ์โจวยังคงประทับอยู่บนบัลลังก์อย่างชอบธรรมวันนี้สวรรค์ยังไม่เปลี่ยนแปลงอานัตดังนั้นการที่พระองค์มาไถ่ถามถึงน้ำหนักของเก้าติ่งในเวลานี้จึงเป็นสิ่งที่ไม่สมควรอย่างยิ่งพระยะค่ะโอ้โหท่านผู้ฟังครับนี่คือสุดยอดของการปะทะกันระหว่างอำนาจแข็งหรือ Hard Power ของกองทัพฉู่กับอำนาจอ่อนหรือ Soft Power ของราชวงศ์โจวหวังซุนหม่านไม่ได้ใช้ดาบแต่เขาใช้จารีตประเพณีและความชอบธรรมเป็นโล่กำบังเขาเตือนสติฉูจวงกงทางอ้อมว่าต่อให้ท่านมีทหารเป็นแสนต่อให้ท่านยึดเมืองหลวงได้แต่ถ้าท่านทำลายราชวงศ์โจวในตอนนี้ท่านจะกลายเป็นกบฏแผ่นดินที่ไร้ความชอบธรรมและแว่นแคว้นทั่วทั้งจงหยวนจะรวมหัวกันลุกฮือขึ้นมาต่อต้านท่านทันทีฉูจวงกงผู้เกรียงไกรยืนนิ่งงันไปชั่วครู่พระองค์เป็นคนดิบเถื่อนก็จริงแต่พระองค์ไม่ใช่คนโง่สมองระดับ CEO ของฉูจวงกงประมวลผลอย่างรวดเร็วพระองค์ตระหนักได้ทันทีว่าคำพูดของทูตผู้นี้เป็นความจริงทุกประการแคว้นฉู่เพิ่งจะจัดระเบียบภายในเสร็จกองทัพแม้จะแข็งแกร่งแต่การจะเปิดศึกแตกหักกับคนทั้งแผ่นดินเพื่อแย่งชิงสัญลักษณ์ที่ยังไม่มีใครยอมรับย่อมเป็นการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูงเกินไปการมาตั้งค่ายหน้าเมืองหลวงและการเอ่ยปากถามน้ำหนักก้าวติ่งในวันนี้มันเพียงพอแล้วที่จะทำลายความหยิ่งยโสของราชวงศ์โจวมันเพียงพอแล้วที่จะประกาศศักดาให้แว่นแคว้นอื่นได้รับรู้ว่าแคว้นฉู่มีสิทธิ์ขาดที่จะชี้เป็นชี้ตายฮ่องเต้ได้ทุกเมื่อนี่คือการได้ชัยชนะทางจิตวิทยาที่คุ้มค่ามหาศาลโดยไม่ต้องเสียเลือดเนื้อทหารแม้แต่หยดเดียวรอยยิ้มเยือกเย็นปรากฏขึ้นบนใบหน้าของฉูจวงกงอีกครั้งพระองค์หัวเราะในลำคอเบาๆก่อนจะสะบัดชายเสื้อกลุ่มหมุนตัวกลับไปนั่งบนบัลลังก์ วาทศิลป์ของท่านช่างคมคายนักทูตแห่งโจวกลับไปทูลฮ่องเต้ของท่านเถิดว่าวันนี้แคว้นฉู่ของข้าแค่แวะมาชมทิวทัศน์ของภาคกลางเท่านั้นฉูจวงกงโบกมือสั่งการด้วยความเด็ดขาดถ่ายทอดคำสั่งลงไปถอนทัพกลับแคว้นฉู่ท่านผู้ฟังครับวินาทีที่กองทัพฉู่หันหลังกลับถอนทัพออกไปจากเขตเมืองหลวงชาวเมืองลู่หยางและฮ่องเต้ราชวงศ์โจวต่างพากันถอนหายใจยาวราวกับเพิ่งตื่นจากฝันร้ายที่เลวร้ายที่สุดแม้ฉูจวงกงจะไม่ได้ยึดก้าวติ่งกลับไปแต่การกระทำของพระองค์ในวันนั้นได้ถูกจารึกลงในหน้าประวัติศาสตร์อย่างลบไม่ออกพระองค์ได้สถาปนาชื่อของตนเองขึ้นเป็นอู่ป้าหรือ1 ใน 5เจ้าปฐพีแห่งยุคชุนชิวได้อย่างเต็มภาคภูมิแคว้นฉู่ได้เปลี่ยนสถานะจากชนเผ่าที่ถูกเหยียดหยามกลายเป็นอภิมหาอำนาจยักษ์ใหญ่ที่พร้อมจะขึ้นมากำหนดชะตาของโลกใบนี้
เรื่องราวของนก3 ปีไม่บินและการถามน้ำหนัก9ติ่งของฉูจงกงจบลงด้วยชัยชนะอันยิ่งใหญ่ของพญามังกรแดนใต้แต่มันไม่ได้มอบแค่ความบันเทิงทางประวัติศาสตร์เท่านั้นครับมันยังซ่อนรหัสลับแห่งการบริหารองค์กรและศิลปะแห่งการใช้ความอ่อนแอเป็นอาวุธที่ผู้บริหารในโลกธุรกิจยุคปัจจุบันสามารถนำมาปรับใช้ได้อย่างทรงพลังการแกล้งโง่ของฉูจงกงมีกลไกการทำงานอย่างไรและการเป็นคนนอกสายตามอบความได้เปรียบทางธุรกิจได้อย่างไรเตรียมสมองของท่านให้พร้อมครับเพราะผมกำลังจะพาท่านไปชำแหละพิมพ์เขียวเหล่านี้ในพาร์ทที่ 6 Executive Analysis การวิเคราะห์ขยี้ทุกกลยุทธ์ทั้งการใช้ความอ่อนแอเป็นอาวุธและวิชาคนนอกสายตากันเลยครับท่านผู้ฟังครับเสียงกลองศึกและเสียงฝีเท้าม้าของกองทัพแคว้นฉู่ที่ถอยร่นกลับสู่แดนใต้อาจจะเงียบสงบลงไปแล้วแต่ทว่าแรงสั่นสะเทือนจากเหตุการณ์นก3 ปีไม่บินและการถามน้ำหนัก9ติ่งยังคงดังกึกก้องกังวานข้ามกาลเวลามาจนถึงโลกยุคปัจจุบันของเราครับมหากาพย์เลียดก๊กที่เราเล่าขานกันมาตั้งแต่ต้นจนจบตอนนี้มันไม่ใช่แค่นิทานประวัติศาสตร์ที่เอาไว้เล่าเพื่อความบันเทิงไม่ใช่แค่เรื่องราวของคนโบราณที่สวมชุดเกราะมารบปราฆ่าฟันกันแต่มันคือพิมพ์เขียวแห่งสันดานมนุษย์และเป็นมหาคัมภีร์แห่งอำนาจที่ถูกเขียนขึ้นด้วยเลือดและน้ำตาในฐานะที่ช่องของเราขอทำหน้าที่เป็นวิศวกรทางปัญญาผมจะขอพาทุกท่านก้าวออกจากสมรภูมิรบในยุคชุนชิวแล้วเดินเข้าสู่ห้องประชุมบอร์ดบริหารในโลกยุคปัจจุบันเพื่อร่วมกันถอดรหัสลับและชำแหละกลยุทธ์ของฉูจ้วงกง CEO ผู้ยิ่งใหญ่แห่งพญามังกรแดนใต้ว่าเราสามารถสกัดเอาบทเรียนอะไรมาปรับใช้กับการบริหารธุรกิจการปกครองคนหรือแม้แต่การเอาตัวรอดในสมรภูมิชีวิตของเราได้บ้างวันนี้ผมขอสรุปรหัสลับผู้บริหารออกมาเป็น3 มหาบทเรียนที่ทรงพลังที่สุดดังนี้ครับรหัสลับที่ 1 กลยุทธ์ Undercover Boss และศิลปะแห่งการใช้ความอ่อนแอเป็นอาวุธท่านผู้ฟังลองสังเกตดูสิครับในโลกของการทำงานหรือการทำธุรกิจเมื่อคนคนหนึ่งได้รับการเลื่อนตำแหน่งให้ก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำสูงสุดเป็น CEO คนใหม่หรือเป็นผู้จัดการแผนกคนใหม่สัญชาตญาณแรกของมนุษย์ทั่วไปคืออะไรพวกเขามักจะกระหายที่จะโชว์ของกระหายที่จะพิสูจน์ตัวเองให้โลกรู้ว่าข้าเก่งข้าแน่ข้ามีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลผู้นำมือใหม่มักจะรีบออกนโยบายใหม่ๆรีบรื้อระบบเก่ารีบสั่งการด้วยเสียงอันดังเพื่อสร้างความน่าเกรงขามและปกป้องอีโก้ของตนเองแต่นั่นแหละครับคือหลุมพรางที่อันตรายที่สุดเพราะการแสดงออกว่าเรารู้ทุกเรื่องหรือทำตัวแข็งแกร่งตลอดเวลามันคือการสร้างภัยคุกคามให้กับคนรอบข้างเมื่อลูกน้องหรือศัตรูทางการเมืองเห็นว่าผู้นำคนนี้เก่งกาจและเอาจริงพวกเขาจะหวาดระแวงพวกเขาจะสร้างกำแพงขึ้นมาป้องกันตัวเองและที่น่ากลัวที่สุดคือพวกเขาจะสวมหน้ากากคนดีเข้าหาท่านพวกกังฉินจะซ่อนเขี้ยวเล็บพวกทุจริตจะกลบเกลื่อนร่องรอยและพวกประจบสอพรจะพ่นแต่คำหวานเพื่อให้ท่านตายใจในสภาพแวดล้อมเช่นนี้ผู้นำที่คิดว่าตัวเองเก่งจะกลายเป็นคนหูหนวกตาบอดที่ถูกหลอกใช้อย่างสมบูรณ์แบบแต่ผู้นำที่เข้าขั้นอัจฉริยะและเลือดเย็นอย่างฉูจ้วงกงกลับมองเห็นสัจธรรมข้อนี้อย่างทะลุปลุกโปร่งพระองค์รู้ดีว่าแคว้นฉู่ในตอนนั้นเน่าเฟะเกินกว่าจะใช้ยาแรงรักษาพระองค์ไม่รู้ว่าใครคือมิตรใครคือศัตรูการแสดงความฉลาดออกมาในดงงูพิษคือการฆ่าตัวตายทางการเมืองที่โง่เขลาที่สุดฉูจ้วงกงจึงเลือกใช้สุดยอดกลยุทธ์ที่เรียกว่าพรางประกายซ่อนปัญญาพระองค์ยอมทิ้งอีโก้ยอมกลืนน้ำลายยอมถูกคนทั้งแผ่นดินด่าทอว่าเป็นกษัตริย์เสเพลที่เอาแต่กอดนางรำและดื่มสุราพระองค์แกล้งทำตัวเป็นเหยื่อที่อ่อนแอที่สุดเพื่อลดเกราะป้องกันของศัตรูลงจนเหลือศูนย์การกระทำของฉูจ้วงกงคือการทำ corporate audit หรือการตรวจสอบภายในองค์กรที่แนบเนียนและน่าสะพรึงกลัวที่สุดครับเมื่อกษัตริย์ทำตัวเป็นคนโง่เขลา
พวกขุนนางชั่วก็เกิดความชะล่าใจ พวกมันคิดว่าสามารถควบคุมผู้นำได้ จึงเผยสันดานดิบของการเป็นโจรออกมาอย่างเปิดเผย การทุจริต เครือข่ายการรับสินบน และใบหน้าของคนทรยศทุกคนถูกนำมาแผ่หลาอยู่ตรงหน้าฉูจ่วงกง โดยที่พระองค์ไม่ต้องออกแรงสืบสวนเลยแม้แต่น้อย นี่คือปรัชญาชั้นสูงที่สอนให้เรารู้ว่าในบางครั้งความอ่อนแอไม่ใช่ข้อด้อย แต่มันคืออาวุธที่แหลมคมที่สุด การแกล้งโง่เพื่อเปิดโอกาสให้ผู้อื่นได้แสดงความอวดฉลาดออกมา คือสุดยอดศิลปะแห่งการประเมินคน ที่จะทำให้เราสามารถแยกแยะงูพิษออกจากมังกรได้อย่างหมดจด จงจำไว้นะครับว่า คนที่น่ากลัวที่สุดในห้องประชุม ไม่ใช่คนที่พูดเสียงดังที่สุด หรือคนที่พรีเซนต์งานเก่งที่สุด แต่คือคนที่นั่งเงียบๆทำตัวกลมกลืน แต่สายตาของเขาจดจำทุกรายละเอียด และประเมินจุดอ่อนของทุกคนไว้หมดแล้ว รหัสลับที่ 2 ความได้เปรียบของคนนอกสายตา หรือ the outsider advantage ในโลกของเลียดกก แคว้นฉู่คือชนเผ่าแดนใต้ที่ถูกแว่นแคว้นในที่ราบภาคกลางตราหน้าว่า เป็นพวกคนเถื่อน พวกไร้อารยธรรม ไม่มีสายเลือดทุดี และไม่มีความรู้เรื่องจารีตประเพณีอันสูงส่ง หากเป็นผู้นำที่อ่อนแอ การถูกสังคมรุมบูลลี่และกีดกันเช่นนี้ อาจทำให้พวกเขาเกิดความน้อยเนื้อต่ำใจ พยายามทำทุกวิถีทางเพื่อเปลี่ยนตัวเองให้กลายเป็นที่ยอมรับ พยายามเรียนแบบการแต่งกาย เรียนแบบการพูดจา และยอมก้มหัวเล่นตามกฎกติกาที่พวกผู้ดีภาคกลางเขียนขึ้นมา แต่ผู้นำแคว้นฉู่ไม่คิดเช่นนั้นครับ พวกเขาพลิกคำด่าทอเหล่านั้นให้กลายเป็นพลังงานขับเคลื่อนที่บ้าคลั่งที่สุด ในเมื่อท่านมองว่าข้าเป็นคนป่าเถื่อน ข้าก็จะใช้ความป่าเถื่อนนี่แหละ ขยายอำนาจและกลืนกินทุกสิ่ง ในเมื่อท่านไม่ให้เกียรติข้า ข้าก็ไม่จำเป็นต้องเคารพกฎกติกาของพวกท่าน แคว้นฉู่จึงกล้าทำในสิ่งที่ไม่มีแคว้นใดกล้าทำ นั่นคือการสถาปนาตนเองขึ้นเป็นอ๋องหรือกษัตริย์ ตีตนเสมอฮ่องเต้ราชวงศ์โจวแบบไม่สนหน้าอินหน้าพรหม ท่านผู้ฟังครับ บทเรียนนี้สะท้อนภาพของโลกธุรกิจในยุคปัจจุบันได้อย่างเจ็บปวดและชัดเจนที่สุด บรรดาแว่นแคว้นในภาคกลางก็เปรียบเสมือนบริษัทยักษ์ใหญ่ หรือองค์กรระดับมหาชนที่ครองตลาดมาอย่างยาวนาน องค์กรเหล่านี้มีความมั่งคั่ง มีชื่อเสียง มีประวัติศาสตร์อันยาวนาน แต่นั่นแหละครับคือโซ่ตรวนที่ล่ามขาพวกเขาไว้ พวกเขาต้องแบกรับภาพลักษณ์ ต้องยึดติดกับขั้นตอนการทำงานที่เชื่องช้า ต้องแคร์สายตาสังคม และไม่กล้าที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ๆ เพราะกลัวจะเสียฟอร์ม ในขณะที่แคว้นฉู่เปรียบเสมือนสตาร์ทอัพหรือบริษัทหน้าใหม่ที่ไม่มีใครรู้จัก พวกเขาคือคนนอกสายตาที่เริ่มต้นจากศูนย์ ไม่มีภาพลักษณ์ผู้ดีให้ต้องรักษา ไม่มีขั้นตอนที่ยุ่งยากซับซ้อน ความไม่มีนี่แหละครับคือความได้เปรียบที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เพราะเมื่อคุณไม่มีอะไรจะเสีย คุณจะมีความยืดหยุ่นสูง คุณจะกล้าคิดนอกกรอบ กล้าตัดสินใจอย่างรวดเร็ว และกล้าที่จะกระโดดเข้าไปทำลายล้างกฎเกณฑ์เดิมๆ เพื่อสร้างมาตรฐานใหม่ของตนเองขึ้นมา นี่คือสิ่งที่ภาษาธุรกิจยุคใหม่เรียกว่าการ disrupt ตลาดนั่นเองครับ การที่ฉูจวงกงกล้ายกทัพไปประชิดเมืองหลวง และเอ่ยปากถามน้ำหนักของก้าวติ่งอันศักดิ์สิทธิ์ มันคือการประกาศกล้าวของสตาร์ทอัพหน้าใหม่ที่เดินเข้าไปชี้หน้า CEO ของบริษัทยักษ์ใหญ่ผูกขาด และบอกว่าเก้าอี้เบอร์หนึ่งของท่านข้ามีกำลังพอที่จะแย่งมันมาได้แล้วนะ ดังนั้นหากวันนี้ท่านกำลังเป็นผู้นำองค์กรเล็กๆ เป็นคนนอกสายตาที่ถูกเจ้าตลาดดูถูกเหยียดหยาม จงอย่าเสียใจ แต่จงใช้ความไม่มีกรอบกติกาของท่าน สร้างความแข็งแกร่งอย่างเงียบเชียบ เป็นคนเถื่อนที่ดุดันในโลกธุรกิจ ที่พร้อมจะฉีกกระชากพวกผู้ดีที่เชื่องช้าให้ขาดสะบั้น รหัสลับที่ 3 จังหวะเวลาแห่งการทะยานฟ้า หรือ The Master of Timing หนึ่งในคำถามที่คนมักจะสงสัยมากที่สุดในเรื่องราวของฉูจวงกงคือทำไมต้องทนรอถึง3 ปีเต็มทำไมไม่แกล้งโง่แค่3 เดือนหรือ6 เดือน แล้วค่อยจัดการรวบอำนาจล่ะ การรอคอยตั้ง3 ปีประเทศชาติไม่บอบช้ำจนเกินแก้ไขไปแล้วหรือคำตอบของเรื่องนี้คือความสุดยอดของวิชาจิตวิทยาผู้นำครับฉูจวงกงรู้ดีว่าเครือข่ายอำนาจมืดของตระกูลรั่วอ่าวนั้น
ฝังรากลึกลงไปในแผ่นดินแคว้นฉู่มานานหลายสิบปี การจะถอนรากถอนโคนต้นไม้พิษที่มีขนาดใหญ่โตมโหฬารเช่นนี้ หากเรารีบลงมือถอนเพียงแค่ใบหรือตัดเพียงแค่กิ่ง รากของมันก็จะยังคงอยู่ และพร้อมจะเติบโตขึ้นมาทำร้ายเราได้อีกในอนาคต การจะกวาดล้างกังฉินให้สิ้นซากต้องรอให้พวกมันชะล่าใจถึงขีดสุด ต้องรอให้พวกมันขยายเครือข่ายความชั่วร้ายออกมาให้เห็นทั้งหมด ต้องรอให้พวกมันกินสินบนจนพุงกลาง และต้องรอให้ความโกรธแค้นของราษฎรและขุนนางตงฉินสุกงอมจนถึงจุดเดือดเสียก่อน 3 ปีคือระยะเวลาที่นานพอที่จะทำให้คนชั่วถอดหน้ากากออกจนหมด และเป็นระยะเวลาที่นานพอที่จะทำให้ฉูจงกงได้คัดกรองเพชรแท้อย่างอูจุ้ยผู้ที่ยอมเอาชีวิตเข้าแลกเพื่อชาติ ในโลกแห่งความเป็นจริง ผู้บริหารส่วนใหญ่มักจะพ่ายแพ้ต่อความใจร้อน พวกเขาต้องการความสำเร็จชั่วข้ามคืน ต้องการตัวเลขผลกำไรในไตรมาสแรก ต้องการโชว์ผลงานให้บอร์ดบริหารเห็นโดยเร็วที่สุด ความใจร้อนนี่เองที่ทำให้ผู้นำหลายคนตัดสินใจผิดพลาด สั่งปลดคนผิด สั่งปรับโครงสร้างทั้งที่ยังไม่เข้าใจปัญหาอย่างแท้จริง และสุดท้ายก็ต้องพ่ายแพ้ให้กับเกมการเมืองในองค์กร ชูจวงกงสอนให้เรารู้ว่า ความอดทนคือราคาที่ต้องจ่ายเพื่อแลกกับชัยชนะที่เด็ดขาดที่สุด ผู้นำที่ยิ่งใหญ่ต้องรู้จักทนต่อความเจ็บปวด ทนต่อคำด่าทอ ทนดูความตกต่ำชั่วคราว เพื่อแลกกับการรักษาเป้าหมายระยะยาว เมื่อถึงเวลาที่ต้องนิ่ง จงนิ่งให้ลึกสุดใจดังก้อนหินใต้บาดาล แต่เมื่อถึงเวลาที่ต้องลงมือ จงลงมือให้เด็ดขาด รุนแรงและไร้ความปราณี ดุจสายฟ้าฟาดที่ไม่มีใครตั้งตัวทัน จงจำอมตวาจานี้ไว้ให้ดีครับ 3 ปีไม่บินก็แล้วไป แต่หากมันได้กางปีกบินเมื่อใด มันจะทะยานขึ้นเสียดฟ้า 3 ปีไม่ร้องก็แล้วไป แต่หากมันได้ส่งเสียงร้องออกมาเมื่อใด มันจะสะเทือนเลื่อนลั่นไปทั้งปฐพี ท่านผู้ฟังครับ และนี่คือทั้งหมดของรหัสลับผู้บริหารที่ซ่อนอยู่ภายใต้เรื่องราวของพญามังกรแดนใต้ แคว้นฉู่ได้สอนให้เรารู้ว่า โลกใบนี้ไม่ได้มีที่ว่างให้กับคนที่อ่อนแอ และความแข็งแกร่งที่แท้จริงไม่ได้วัดกันที่จารีตประเพณี แต่วัดกันที่สติปัญญาและความเด็ดขาด แต่อย่างที่ผมเคยเกริ่นไว้เสมอครับ ยุคชุนชิวคือยุคที่เต็มไปด้วยความย้อนแย้งและบ้าคลั่งที่สุดในประวัติศาสตร์ ในขณะที่ฉูจวงกงกำลังใช้เล่ห์เหลี่ยม ความดิบเถื่อน และศิลปะการแกล้งโง่ เพื่อนำพาแคว้นฉูผงาดขึ้นเป็นเจ้าปฐพี ในช่วงเวลาใกล้เคียงกันนั่นเอง กลับมีผู้นำในภาคกลางอีกองค์หนึ่ง ที่พยายามจะว่ายน้ำทวนกระแสโลก ชายผู้ที่ปฏิเสธเล่ห์เหลี่ยมทุกรูปแบบ และพยายามจะใช้โลกสวย ความมีน้ำใจนักกีฬา และความเป็นสุภาพบุรุษมาใช้เป็นกลยุทธ์ในการทำสงคราม ชายผู้ที่ประกาศก้องกลางสมรภูมิรบว่า เราเป็นคนดี เราต้องไม่โจมตีศัตรูในขณะที่เขากำลังลำบากข้ามแม่น้ำ เราต้องรอให้ศัตรูจัดกระบวนทัพให้เสร็จสมบูรณ์ก่อน แล้วค่อยบุกเข้าไปรบกันอย่างมีศักดิ์ศรี ท่านผู้ฟังคิดว่า การเอาคุณธรรมและโลกสวยมาใช้ในสนามรบที่เต็มไปด้วยหมาป่ากระหายเลือด ผลลัพธ์ของมันจะงดงามเหมือนในนิทานก่อนนอน หรือมันจะจบลงด้วยโศกนาฏกรรมที่น่าสงเพชที่สุดกันแน่ เตรียมตัวของท่านให้พร้อมครับ เพราะในตอนหน้าเราจะพาท่านไปพบกับสุดยอดคนดีสีเหลียดกก ชายผู้เอาคุณธรรมมาบังหน้า จนพาแผ่นดินไปสู่ความวิบัติ พบกับเรื่องราวของซ่งเซียงกง และชัยชนะที่ต้องแลกมาด้วยความพินาศในมหากาพย์เลียดกก EP ตอนต่อไป ห้ามพลาดเด็ดขาดครับ